สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้หลังจากเมื่อวานนี้นะครับผมได้อัปเดตสถานการณ์โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของประเทศไทยคุณผู้ชมครับกับเหตุเพลิงไหม้ที่ทำให้ตอนนี้มียอดผู้เสียชีวิตนะฮะจากเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเรียนนี่นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่30คนแล้วนะฮะเสียชีวิต30นั่นนี่การยืนยันออกมานะครับแล้วนอกเหนือจากนี้ผู้บาดเจ็บนะครับอีกหลายสิบคนสาหัสนี่20กว่าคนนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องส่งกำลังใจไปให้ผู้ที่บาดเจ็บอยู่ณตอนนี้นี่ก็เป็นภาพจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะเมื่อ2 คืนก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนวันนี้อัปเดตสถานการณ์กันนะฮะมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับกู้ภัยก็เข้ามาเล่าให้เราฟังอันนั้นคืออัปเดตเราต้องอัปเดตกันครับแต่วันนี้ผมขอลงลึกไปมากกว่านั้นครับหัวข้อฮะคุณผู้ชมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงดูหัวข้อครับสวยบังตาหรือเปล่าหลักฐานทนโทษโรงเบียร์มรณะแปลงร่างได้ตั๋วผีเปิดเย้ยยันตีสองครับเปิดเย้ยยันตีสองฮะเย้ยใครล่ะครับให้คุณผู้ชมได้ลองคิดก่อนว่าทีมงานที่ผมคิดมาเนี่ยหัวข้อแบบนี้ผมเอาแบบตรงๆเลยคุยกับทีมงานนะผมบอกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเข้าประเด็นหลักเลยเอาตรงๆเลยว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมบอกนะไม่ต้องมาถอดบทเรียนอะไรก่อนหรอกครับเอาจริงเอาจังกับการบังคับใช้กฎหมายดีกว่าครับและใครล่ะครับบังคับใช้กฎหมายครับคุณผู้ชมเอาง่ายๆถามแค่นี้แหละคุณผู้ชมถ้าเอาจริงเอาจังมันเปิดได้ไหมที่เป็นสถานบันเทิงแบบนี้เปิดได้ไหมร้านอาหารนะครับเปิดไม่ได้หรอกครับถูกต้องไหมครับถ้าเอาจริงเอาจังการตรวจเข้มข้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัสดุทางออกหนีไฟอะไรพวกนี้แหละครับถ้าตรวจแบบเข้มข้นจริงๆจังๆตรงนี้มันคงเปิดไม่ได้หรอกครับคงสั่งให้รื้อสั่งให้แก้จนกว่าจะถูกต้องตามกฎหมายวันนี้จะมาขอวิเคราะห์นะครับแน่นอน1มุมกฎหมายเอาแบบชัดเจนนะครับอีกแง่มุมหนึ่งคนที่รู้เรื่องของวิศวกรรมด้วยนะครับแล้วก็รู้ขั้นตอนด้วยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนในการขออนุญาตทำร้านอาหารทำสถานบันเทิงเป็นอะไรยังไงอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับเรื่องของจิตใจเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุนะฮะมันก็มีคนในโลกออนไลน์นะครับคอมเมนต์ต่างๆนานาก็ไปโทษคนที่ไปเที่ยวด้วยนะฮะแม้แต่ผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาไปเที่ยวซึ่งเขามีสิทธิ์อยู่แล้วก็โดนด่าอีกโดนว่าอีกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่แม้แต่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่นั่งรายการ2 ท่านนะคุณกันคุณเพ่ยเนี่ยเขายังบอกเลยว่าผวานอนไม่หลับตั้งแต่เกิดเหตุมันติดตาส่วนอีกคนหนึ่งคุณกันเนี่ยเขารู้สึกผิดว่าเขาช่วยคนได้แค่คนเดียวทั้งที่ตัวเขาเองเป็นผู้ประสบภัยเพราะฉะนั้นมุมจิตวิทยาแน่นอนก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับขอต้อนรับก่อนนะครับท่านผู้นี้เป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกรมสุขภาพจิตนะครับดร.นายแพทย์วรุษโชติพิทยสุนันท์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับและข้างๆนะครับก็คือทนายความนะครับทนายสายหยุดเพ็งบุญชูนะครับสวัสดีครับและอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณวิโรจน์ ลักษณะอดิศรครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้ง2 ท่านด้วยครับผมว่าผมเปิดหัวข้อนี้เนี่ยชัดเจนนะสวยบางตาหรือเปล่าผมไม่รู้เราไม่ต้องมาเหนียมเขาเรียกว่าเหนียมใช่ไหมแต่ว่าไม่ต้องมาเหนียมเอาตรงๆเย้ยใครไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เย้ยตำรวจไม่ใช่เย้ยผอ.เขตแน่นอนทำไมก็รู้อยู่แล้วเนี่ยครับตำรวจท้องที่ไม่รู้ครับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตไม่รู้ครับไม่เคยรู้ปัญหานี้เลยครับว่าพรบสถานบันเทิงฟังพศแล้วตกใจนะครับพศ2509มันเป็นกฎหมายที่ล้าสมัย60 ปีมันมีโซนนิ่งซึ่งมันไม่เป็นจริงแล้วในปัจจุบันคือพูดง่ายๆคือณวันนี้คนจะเปิดสถานบันเทิงโอกาสที่จะขอใบอนุญาตประกอบกิจการสถานบันเทิงเป็นไปได้ยากมากๆเรียกได้ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยผิดกฎหมายหมดสถานบันเทิงก็แปลงร่างแล้วก็ไปอ้อมแอมใช้ใบอนุญาตประกอบกิจการร้านอาหารแทนเนี่ยที่ปลัดมท.1ออกมาบอกว่าปลัดบอกว่าผิดกฎหมายมันผิดกฎหมายอยู่แล้วดังนั้นที่เมื่อกี้คุณทิมพูดว่าบังคับใช้กฎหมายจริงจังดีไหม
มันก็จะเกิดปัญหาอีกแบบหนึ่ง ปัญหาอะไร เพราะถ้าเกิดกฎหมายมันล้าสมัยคือตัวพรบสถานบันเทิง 2509 เนี่ยมันล้าสมัยเนี่ยคุณไปบังคับใช้กฎหมายที่ล้าสมัยแบบนั้น มันก็ปิดกันหมดพอกฎหมายมันไม่เป็นจริง แต่คนก็อยากเปิดเพราะโลกมันวิวัฒน์นะสถานบันเทิงเป็นเรื่องปกติของทุกประเทศ พอเขาอยากเปิดทุกคนก็เลยจำใจต้องผิดกฎหมายโบราณ ก็เอื้อประโยชน์ให้กับการเรียกรับสวยสินบนใต้โต๊ะอีกอยากเปิดใช่ไหม ฮะ เปิดเป็นร้านอาหารสิแต่คุณยอมจ่ายมา อ่า ผมก็จะแกล้งทำเป็นไม่รู้สายตรวจขับผ่านก็ไม่เห็นพอเขตเดินไปเดินมาก็ไม่รู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ยอมจ่าย จะมีรถสายตรวจจอดอยู่หน้าร้าน จะมีเจ้าหน้าที่สีกากีไปเยี่ยมไปตรวจเปิดกฎทุกข้อ เพื่อให้คุณปิดร้านให้ได้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องแก้2 ทางหนึ่งคือต้องเอาเรื่องวิศวกรรมความปลอดภัยมาก่อนในระยะสั้น ระยะยาวไปอัปเดตไปแก้กฎหมายที่ล้าสมัยซะ แล้วบังคับใช้กฎหมายที่เป็นจริงอย่างจริงจัง คุณวิโรจน์เอาพูดตรงๆนะท่านรองหัวหน้าพรรคครับ คุณคิดว่าทำไมกฎหมายไม่แก้ล่ะครับ เพราะถ้าแก้แล้วมันจะได้สวยแล้วฮะ เอาพูดกันตรงๆอ่ะ ที่ไม่แก้ ไม่ต้องเอาทนายสายหยุด ก็คือที่เขาใช้มา 60 ปีที่ไม่แก้เพราะว่าพอแก้แล้วก็จะทำให้ไม่ได้เงินพิเศษไม่ได้เงินใต้โต๊ะ หรือเปล่าต้อง เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม เพราะมัน ถูกไหม เพราะผู้ประกอบกิจการอยากจะขอให้ถูกต้องจะตาย ใช่ แต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า เหมือนพรบโรงแรมเลยเห็นไหมเอากฎหมายโบราณมาบังคับใช้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่สุจริตเนี่ยผิดกฎหมายกันหมดจะได้บังคับคนที่ผิดกฎหมายโดยสุจริตเนี่ยให้เขายอมจ่ายเงิน มันก็จะเป็นอย่างนี้บ้านเมืองเราก็เป็นแบบ อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนิดเดียวสั้นๆโซนนิ่งที่อนุญาตให้เปิดเป็นสถานบันเทิงได้ในกรุงเทพนะเฉพาะในกรุงเทพนะมี 3 จุดเท่านั้นครับ คือ 1. พัดพงษ์หรือบางรักนะย่านสีลมนั่นแหละตอนนั้นอ่ะประมาณนั้นนะฮะส่วนอีกที่หนึ่งคือเพชรบุรีตัดใหม่ก็คือย่าน RCA อันนี้ชัดเจนนะ รวมถึงรัชดาพิเศษก็เป็นอีกโซนนิ่งหนึ่งเขาเปิดก็3 โซนเนี่ยนี่แหละ3 โซนเนี่ยตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ยพุทธศักราช 2545 พื้นที่อนุญาตตั้งสถานบริการก็คือสถานบันเทิงได้ในกรุงเทพมหานครมีแค่3 โซนเท่านั้น นอกเหนือจากนี้คือผิดหมด เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณวิโรจน์บอกก็ดัดแปลงไงจากร้านอาหารก็เนี่ยขออนุญาตเป็นร้านอาหารเชกเช่นเดียวกันกับสิ่งที่เกิดเหตุที่โรงเรียนเนี่ยก็ขออนุญาตเป็นร้านอาหาร แต่ถามจริงๆเหอะนี่คือร้านอาหารที่ ทนายสายอยู่เข้าไปผมเชื่อว่ามันร้านอาหารเหรอร้านอาหารมืดก็มืดแต่เขาคนที่ไปเที่ยวมาเป็นคนพูดเองนะมืดมองอะไรไม่ค่อยเห็นดนตรีดังโอ้โหกินเหล้ากินอะไร เทคพับชัดเจน ถูกไหม ชัดเจนอยู่แล้วครับใครจะไปนั่งกินอาหารในนั้นนะ แล้วด้วยความเคารพมันก็อยู่ห่างจากสถานีตำรวจไม่ได้ไกลมากนะตรงนั้นน่ะสนพหลโยธินใช่ไหมแล้วมันก็อยู่ห่างจากไอ้แดนเดลมิดไอ้ที่เป็นตำรวจสอบสวนกลางป่ะ กองบัญชาการสอบสวนกลาง ตรงนั้นอ่ะ ลาดพร้าวซอย1ห่างกันนิดเดียวครับ ไม่เห็นเหรอ โทษนะฮะแล้วล่าสุดที่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ที่ผมรายงานไปใช่ไหมฮะว่าทางเขตไปตรวจแล้วเมื่อเดือนเมษายนเพิ่งตรวจมานะครับ2 เดือนกว่าๆผ่านหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่มีอะไรผิดปกติเขาบอกว่าไปตรวจมาแล้วไม่มีอะไรผิดปกติ และนี่คือเนี่ยภาพที่เห็นอยู่นี่คือร้านนะณลาดพร้าวเนี่ยโรงเบียร์ณลาดพร้าวผมถามนิดนึงคุณผู้ชม อันนี้คือร้านอาหารหรือสถานบันเทิงครับ เอาแค่นี้ ฟังแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมมาต่ออีกนิดนึงแต่ผมขออนุญาตไปที่คุณหมอวรุษนิดนึง ครับ คุณหมอครับ เห็นแล้วไม่สบายใจ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ไปโทษคนไปเที่ยวบ้างหรอ ครับ นะฮะไปด่าโทษนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาไปเที่ยวไปแล้วก็สมควรโดนอะไรคุณก็ไม่รู้เหรอว่าที่แห่งนี้มันเป็นอย่างนี้ คือตอนนี้สังคมมันจากเรื่องนี้มันก็กลายเป็นเฮ้ยมันโดนกระหน่ำกันอย่างเงี้ยคุณหมอรถมีความคิดเห็นยังไงครับประเด็น คือสังคมเนี่ยมันมีความรู้สึกหลายอย่างนะครับอย่างที่อาจารย์วิโรจน์บอกคือมันทั้งมีความรู้สึกต่อความไม่เป็นธรรม ต่อความไม่ยุติธรรมบางอย่างที่เกิดขึ้น ต่อความโกรธหรือความกลัวบางอย่าง อารมณ์พวกเนี้ยมันก็ต้องหาที่ไป ทีเนี้ยอารมณ์มันจะไปที่ไหน บางทีก็ไปที่เจ้าหน้าที่บ้างบางทีไม่รู้จะไปทางไหน ก็ไปลงกับผู้เสียชีวิตหรือคนที่บาดเจ็บ พอไปลงที่ผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้เนี่ยมันเป็นความผิดของคุณที่คุณไปเที่ยวแต่จริงๆสำหรับผมนะครับผมคิดว่าเราคนไทยเราควรมีสิทธิ์เที่ยวในทุกที่อย่างปลอดภัยนะครับมันควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่ไปเที่ยวที่ไหนก็ปลอดภัยเราทำงานมาเหนื่อยเราอยากไปพักผ่อน ไปฟังเพลงไปสังสรรค์กับเพื่อน มันควรเป็นสิ่งที่ทำได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกลัวด้วยซ้ำว่าเอ๊ะฉันจะตายหรือเปล่าตึกจะถล่มไหมไฟจะไหม้หรือเปล่า
ถ้าเกิดเรากลัวแบบนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่เชื่อใจในโครงสร้างหรือว่ากฎระเบียบที่มันมีอยู่ตรงนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของคนที่จะไปนะครับเขาก็มีสิทธิ์ไปได้ แล้วก็เราก็คงต้องมาดูว่าตกลงสุดท้ายมันคือความผิดของใคร แต่ว่าแน่ๆไม่น่าใช่ของคนที่ไปพักผ่อน แล้วกับการที่โลกออนไลน์เป็นกับกลายเป็นเบลมหรือกลายเป็น ครับ ไปว่าคนที่ไปเที่ยวนี่คือเขา คือเขาอาจจะมองว่าการไปสถานบันเทิงเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ถูกใจของคนบางคนว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องของตัวเขาเองแหละ มัน เขารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องสถานแบบสถานที่ที่อโคจรหรือเปล่า เราก็ชอบพูดว่าสถานบันเทิงเป็นที่อโคจรไหมคุณจะไปเจอเรื่องร้ายๆแต่เรื่องร้ายๆที่เขาเจอเนี่ยควรจะเป็นเช่นเขาต้องไปเจอคนเมาถ้าเขาไปเจอคนเมาไปเหยียบเท้าคนเมาแล้วมีเรื่องกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบของเขาเป็นสิ่งที่เกิดได้นะครับหรือเขาอาจจะไปเจอคนที่ไปหลอกลวงเขาคนไม่ดีที่อยู่ อันนี้ก็อาจจะยอมรับได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวที่อโคจร แล้วจะต้องไปเจอกับอุบัติเหตุของอาคารของตึกผมคิดว่าอันนี้ไม่ใช่แล้ว มันคนละเรื่องละ ใช่ครับ เนี่ยอาจารย์หมอดูเมื่อกี้คอมเมนต์เพียบเลยโทษทีนะครับอันนี้คือหลังจากเหตุการณ์เนี่ยคอมเมนต์โอ้โหบางคอมเมนต์นี่คืออ่านแล้วรู้สึกเศร้าใจเหมือนกันนะเนี่ยฮะชอบจังเนาะที่อโคจรถึงคราวเสียชีวิตถ้าไม่เที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็ไม่เสียชีวิตเอ้าเฮ้ยพี่สายโทษนี้นะเคยเที่ยวผับเที่ยวบาร์บ้างไหมผมก็ไปนะ ประจำ มันผิดเหรอ บ้า คือ ความคิดเพี้ยน คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะโทษถ้าโทษผู้เสียหายเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องครับ ฮะ ก็ไปข้ามถนนเองก็เลยถูกรถชนอ่ะ คุณจะข้ามถนนทำไม คุณขับรถทำไม ถ้าคุณเดินคุณก็ไม่ต้องประสบอุบัติเหตุแล้ว ยืนเกาะกลางนี่ยังโดนชน ตกจาก เลย ที่สูงแล้วคุณจะขึ้นที่สูงทำไม เอ้า เอ้า คือผมคิดว่าโลกใบนี้มันมีเสรีภาพแล้ว เออ คนที่อยู่ในรัฐควรได้รับความคุ้มครองอ่ะจาก อ่ะ ภัยสาธารณะอ่ะ อ่า นี่คือดังนั้นทำไงฮะ อยู่บ้านเฉยๆอ่ะเรื่องนั้นเหรอฮะ อ่า จนถึงอายุไข 79 ปีแล้วก็ตายไปอย่างนั้นเหรอ อยู่บ้านเฉยๆเดินไปห้องน้ำลื่นลงมาหัวฟาดพื้น เสียชีวิต แล้วเข้าห้องน้ำทำไมอ่ะ นั่นไง ผมว่าต้อง ถ้าไม่เข้าห้องน้ำก็ไม่ตายแล้วไหม พี่เขาคอมเมนต์ด่าคนตายให้ไปด่าสำนักงานเขตด่า โอ้ ตำรว ข จ อบคุณ ด่าม าก เจ้าหน้าที่ดีกว่าไหม เฮ้ย เอาอย่างนี้ ถ้ามาถึงตรงนี้พี่สายอยู่ผมขออนุญาตเลยผมขออนุญาตไปเลยนะฮะอย่างนี้ฮะที่เราพูดคุยกับผู้เสียหายเมื่อวานนี้นะครับก็คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับมันก็มีคำถามโตๆเหมือนกันนะว่าสุดท้ายสุดเนี่ยเหตุการณ์นี้ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ การเยียวยาจะเป็นอย่างไร เพราะผมมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำประกันของที่แห่งนี้ด้วยนะฮะ ครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่เอาหลักๆก่อนใครต้องรับผิดชอบฮะ ผมคิดว่าหนึ่งก็คือผู้อนุญาตให้ใช้อาคารก่อนอาคารสถานที่นะผมคิดว่าสำนักงานเขตอันนี้สำคัญ เพราะว่ามันเป็นตีว่าจะเป็นสถานบริการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับ ความปลอดภัยทางออกบันไดหนีไฟหรือว่าเขาต้องตรวจสอบให้มันครบถ้วนว่าเวลาเกิดเหตุจะเป็นยังไง แล้วการดัดแปลงอาคารอีกอะดัดแปลงจากร้านอาหารทั่วไปมาดัดแปลงออกเป็นเทคเป็นภาพอยู่แล้ว มันเถียงไม่ได้ว่าเป็นร้านอาหาร มันไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไปใช่ไหมแล้วเขาตรวจเนี่ยแล้วผมจริงๆ ผมอยากให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐบ้าง เพราะหลายๆครั้งเจ้าที่รัฐลอยตัวทุกทีแล้วพอไฟไหม้ปั๊บคืนถัดมาก็สังเกตอีกทุกสำนักงานเขตก็จะเริ่มออกตรวจละก่อนหน้านั้นก็คือจะไม่ตรวจเดี๋ยวพอหมดกระแสก็เลิกตรวจ คือถ้าเขาความปลอดภัยมันไม่ได้อาคารมันไม่ถูกต้องผมว่าต้องกล้าที่จะสั่งปิดนะครับ มันก็มีอยู่สองอย่างคือหนึ่งรับสวยเขาหรือเปล่า กับสองคนที่เปิดเขาเส้นใหญ่หรือเปล่ามันก็มีอยู่สองมุมในแค่นี้แหละครับ ประเทศไทยครับ เจ้าของตอนนี้เข้าใจว่าตอนนี้ยังอาการยังหนัก แย่อยู่ ไอ ครับ ซียังแย่อยู่ถูกต้องไหม ครั ฮะ บ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคือจะเอาผิดใครโอเค เจ้าหน้าที่รัฐส่วนหนึ่ง ถ้าคดีอา แล้วเจ้ ญา ของเนี่ย ถ้าคดีอาญาเขาตายแล้ว ก็เอาผิดเขาไม่ได้แล้ว ถ้าสมมติ ใช่ครับ ถ้ เพราะความ เสี ที่ ย สุดของเขาตายไปเขาไม่ต้องรับโทษทางอาญาแต่ทีเนี้ยในทางแพ่งที่ต้องชดใช้ก็ทายาทผู้รับมรดกของเขาเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบต่อ แต่ก็ต้องดูว่าเขามีทรัพย์สินมีเงินทองอะไรที่จะมาเยียวยาชดใช้ไหมไม่งั้นก็ตายฟรีไป อัน ไม่ นี้เรา มีอะไร มันเหมือนเรากำลังแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทั้งหมดเลยนะ ใช่ครับ อันนี้คือมันปลายเหตุทั้งหมดเลยนะคุณวิโรจน์ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเยียวยาใครต้องรับผิดชอบนู่นนี่นั่นสุดท้ายไปไล่บี้กันอ่ะดูซันติก้าเป็นต้น สันติก้า มาเทน มาเทนบี เป็นต้นเนี่ย Mountain Bee อ่ะจนถึงวันเนี้ยมันมีข้อสรุปอะไรบ้างอ่ะพี่สายพร ก็เท่าที่ผมดูสองคดีเนี้ยก็คือหลักๆ คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อ่ะ รับสารภาพก็เหลือจำคุก 5 ปี คนต่อสู้ไปถ้าไม่ชนะก็จำคุก 10 ปี ก็เท่านั้นเอง คนตายก็ตายหายไปจากโลกเลย30 คน 60 คน นี่คือตายไปแล้ว ตายแล้ว ครอบครัวเสียใจ แต่คนที่รอดแล้วรับโทษนะด้วยความเคารพ นอนติดเตียง แผล บ้างเป็น ติด แผล เตียง บ้างอะไรบ้าง ก็ไม่มีใครเยียวยา เขาต้องอยู่อย่างทรมาน ใช่ฮะ
ก็อย่างที่เหมือนผมคุยกับพี่ถินว่าเอ้ยใครจะเปิดร้านอาหารเปิดสถานบริการเนี่ยควรจะต้องมีอาจารย์ครับควรจะต้องมีบังคับเขาไหมเช่นประกันอัคคีภัยไม่ว่าประกันคนมาเที่ยวหน่อยได้ไหมอย่างน้อยรู้ว่าเอ้ยผมไปเที่ยวที่เนี้ยถ้าผมตายอะทายาทผมได้รับสักล้านหนึ่งไหมน่าจะต้องมีลักษณะนี้ด้ ที่ วย เขา นะ ทำประกันไม่ได้เพราะอย่างนี้ครับ ยังไงครับ โดยสภาพเป็นสถานบันเทิงใช่ไหม แต่จดทะเบียน ร้านอาหาร ขออนุญาตเป็นร้านอาหาร ผมถามแค่เนี้ยฮะจะมีบริษัทประกันภัยที่ไหน กล้ารับ เขารับประกันล่ะ ใช่ไหมผมบอกว่าพอจุดตั้งต้นเนี่ยพอ ไม่ กัด ถูก กระดุมเม็ดแรกมันผิดนะฮะแล้วบอกว่าอย่างนั้นก็บังคับใช้พรบสถานบันเทิง 2509 อย่างจริงจัง คุณจะเอากฎหมายในปี 2509มาบังคับใช้สถานบันเทิงในปี 2569 อย่างนั้นจริง ๆ เหรอ ดังนั้นผมถึงบอกไงว่า ยังไงก็ตามพรบสถานบันเทิง 2509 ต้องแก้ ไม่ใช่แก้เพื่อผ่อนปลนนะ แก้ให้เป็นจริง และจะได้บังคับใช้ของที่มันทันยุคทันสมัยอย่างจริงจัง แต่ระยะสั้นก็ต้องเอาพรบควบคุมอาคารเนี่ย 2522 เนี่ย ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะ แต่มีปัญหาน้อยกว่า ก็เอาไปกำกับดูแลเอากฎกระทรวงระบบความปลอดภัยของอาคารสถานที่ที่ใช้เป็นสถานบันเทิงปี 2555 เนี่ย มาจัดการมาดูแลกำกับดูแลร้านอาหารทั้งหมดก่อนโดยอนุโลมเรื่องการเดินไฟเป็นยังไง การติดตั้งเบรกเกอร์เป็นยังไง ใช่ไหมครับ สายไฟต่างๆ เดินถูกต้องไหม ทางหนีไฟเป็นยังไง ระบบระบายควันมีไหม ครับ อย่างเนี้ยแล้วถ้าเกิดพื้นที่ตั้งแต่ 500 ตารางเมตร เป็นต้นไปเนี่ยคุณติดตั้งสปริงเกิลได้ไหมนะหรือไอ้ที่พ่นละอองน้ำและที่สำคัญที่สุด คือ วัสดุตกแต่งพอกันทีกับการใช้โพลียูรีเทนที่มันติดไฟง่าย สังเกตไหมครับว่าปัญหาเหล่านี้วนอยู่กับ 3 จุดบอด จุดบอดที่ 1 ไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งทางวิศวกรรมก็แก้ได้ ครับ 2 วัสดุติดไฟมาจากโพลียูเทนก็แก้ได้ 3 ทางหนีไฟใช้ไม่ได้ ก็แก้ได้ แต่ก็ปล่อยให้อีก3ส่วนเนี่ยหลอกหลอนแล้วก็สร้างโศกนาฏกรรมในรูปแบบเดิมๆมาโดยตลอด เพราะ ท่านนับตั้งแต่เคเดอร์นะครับโรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ปี อ่า 36 นี่กี่ปีแล้วก็ยังเกือบ30กว่าปีก็เหมือนเดิม ทำไมถึงยังวน3ประเด็นนี้ครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างจริงๆจังๆมันมีค่าใช้จ่ายเยอะไงครับ ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำแบบง่ายๆ จ่ายเจ้าหน้าที่ถูกกว่า แล้วก็จ่ายเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็ไปมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับพี่ยุทธนะฮะก็ได้พูดคุยสอบถามท่านผู้ว่าชัดชาติในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอนี่นะครับร้านอาหารกึ่งผับแบบนี้นะฮะไอ้แบบเนี้ยที่เป็นร้านอาหารเนาะแต่มาเป็นผับหน้าอาจารย์บรสมีมากไหมในกรุงเทพท่านผู้ว่าชัดชาติตอบนะในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือจตุจักรตรงเนี้ยแบบลักษณะแบบเนี้ยที่เกิดเหตุเนี่ยมีแบบนี้อยู่อีก14แห่งกรุงเทพมีทั้งหมด50เขตแล้วถ้าตรงนี้มีตั้ง14แห่งที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้ว50เขตรวมๆกันเนี่ยมันมีเป็นร้อยๆเป็นพันหรือเปล่านี่คือประเด็นแรกนะอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับทีมงานของผมนะฮะมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ประกอบการสถานบันเทิงรายหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับโดยเขายืนยันนอนยันนั่งยันนะครับบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เขตติดต่อมาขอสวยครับเพื่อที่จะให้เปิดได้ไม่ใช่เราไปขอเขานะไม่ใช่ร้านอาหารเป็นเนี่ยนะแต่มาขอเองฮะมาบอกว่าเฮ้ยคุณจ่ายมาไม่งั้นคุณดำเนินการต่อยาก เก็บตัว พักสักครู่รายละเอียดเป็นยังไงครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมสมมติเห็นในช่วงนี้ครับยังอยู่คุณวิโรจน์นะครับทนายสายหยุดนะครับแล้วก็คุณหมอวรสนะฮะจากกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ท่านเป็นโฆษกกรมสุขภาพจิตด้วยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันสะเทือนใจจริงๆ แล้วก็โดยเฉพาะในยุคที่เรามีโซเชียลมีเดียและคนเสพข่าวเยอะนะครับคุณผู้ชมแม้แต่น้องๆทีมงานของผมนะครับอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกพอเสพเขาบอกเขาไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่มันสะเทือนใจแล้วมันคิดถึงภาพ ว่าถ้าสมมติเกิดเราอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นอะไรยังไง ซึ่งในมุมของคุณหมอวรสเดี๋ยวจะมาช่วยนะดูว่ามันมีวิธีทางอย่างไร เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายความเครียดได้ในระดับหนึ่งนะครับรวมถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาอย่างนี้เมื่อวานนี้นะฮะทนายสายหยุดคุณสรยุทธ์ก็ถามนะผู้ว่าชัดชาติในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีร้านแบบเนี้ยไอ้แบบที่แบบเป็นร้านอาหารอ่ะแต่ถูกดัดแปลงมาเป็นสถานบันเทิงอ่ะทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นมันผิดกฎหมายเนี่ยแค่เฉพาะในพื้นที่จตุจักรที่มันเกิดเหตุครั้งเนี้ยมันมี14ร้านแต่กรุงเทพมี50เขต
อันนี้มันมีไม่เป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ น่าจะแทบทุกซอยเล็กซอยน้อย นั่นแสดงว่ามันเกิดการหละหลวมของการปล่อยผ่านหรือเปล่าพี่สายุคิดว่า ผมว่าเขาไม่ได้ละหลวมสำนักงานเขตนี้เขาโอ้โหเขามีเครือข่าย ทุกซอกทุกมุมทุกซอยฮะ ถ้าเขาจะตรวจจะอะไร ผมก็คิดว่าก็คงผมไม่ยืนยันข้อจริงน่าจะมีการจ่ายเงินกันหรือเปล่ารับผู้รับตาให้เขาเปิดไปไงฮะเพราะว่าปกติเขาเขตนะเขาไปพูดง่ายเขาต้องรู้อยู่แล้วในเขตเขามีอะไรบ้าง ตั้งร้านอะไรบ้างอะไรเป็นยังไงบ้าง มันหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้หรอกครับผมว่าถ้าฟ้องผมอยากจะให้ฟ้องสำนักงานเขตพอเขตนั้นด้วย แล้วก็ไปฟ้องไปที่กทมด้วย อยากจะเขาจะได้ไม่ปล่อยปละละเลยแบบนี้ พอคนตายขึ้นมาอ้าวเจ้าของร้านใช้โนมินีบ้าง ใช้เด็กรับรถจดบริษัทบ้าง ใช้ลูกจ้างบ้าง เจ้าของตัวจริงอยู่ไหนบางทีก็ไม่รู้เจ้าของตัวจริงรับแต่เงิน เวลาถึงเวลาให้เด็กไปติดคุก5 ปีติดจริงๆจังก็3 ปีนิดหน่อยก็ออกมาแล้ว แต่คนตายเป็น คนตายโอ้โหเป็น10เป็น เจ็บ ร้อย เป็นร้อย ใช่ครับ มันก็จะเกิดวนเวียนซ้ำๆเพราะคนที่เขาทำร้านอาหารก็คงคิดหวังจะได้กำไรใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับทีมงานถกไม่เถียงของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการสถานบันเทิงรายหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับนี่ให้ข้อมูลกับทั้ง3ท่านรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับโดยผู้ประกอบการรายนี้ได้บอกกับทีมงานถกไม่เถียงของเรา บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับได้มีเหตุการณ์ของการเรียกเก็บสวยจากเจ้าหน้าที่เขตในพื้นที่แห่งนั้น โดยทางผู้ประกอบการยืนยันนะฮะบอกกับทีมงานของผมอีกครั้งนะฮะบอกว่าในส่วนของเงินก้อนนี้จะเป็นการต่อรองกันในกระบวนการขอใบอนุญาตประกอบกิจการรวมไปถึงการใช้เสียงและเปิดร้านเกินเวลาไม่แค่นั้นนะครับผู้ประกอบการยังให้ข้อมูลกับทางทีมงานของผมอีกว่ากระบวนการนี้เป็นการติดต่อจากเจ้าหน้าที่เขตติดต่อเข้ามาครับโดยโทรสายตรงเข้ามาที่เจ้าของร้านเพื่อแจ้งให้เข้ามาจ่ายค่าปรับ จากกรณีที่มีผู้ติดต่อเข้ามาร้องเรียนเรื่องของการใช้เสียงเกินเวลาแต่พอเจ้าของร้านถามกลับไปว่าใครร้องเรียนมาล่ะครับคนในละแวกนั้นอะไรหรือเปล่ากลับไม่ได้คำตอบที่ต้องการพร้อมทั้งมีการข่มขู่ว่าให้ปิดร้านไปก่อนหากทางร้านไม่เข้าไปจ่ายค่าปรับในส่วนนี้และสุดท้ายบทสนทนานี้ก็กลับไปจบที่เรียกเก็บสวยและเป็นการดีลกันเพื่อจ่ายเป็นรายเดือนหรือรายปีแล้วแต่ทางร้านจะตกลงกับเจ้าหน้าที่เขตครับนี่คือข้อมูลจากแหล่งข่าวของเราซึ่งเราเปิดเผยไม่ได้เป็นแหล่งข่าวนะครับเขายืนยันมาอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าเส้นเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนเท่าไหร่ โบราณนะเหมือนเดิม ครับ ลองเปิดร้านอาหารดูก็รู้ครับ ก็จะมี จะไม่ใช่ บรรดาเจ้าหน้าที่มาแวะมาเยี่ยมมาเยียน มันจะไม่ใช่เขตอย่างเดียวสิอาจารย์ใช่ไหมเขตด้วย มีใบอนุญาตขายสุราประเภทที่ 2 ดื่มกินในนี้ไหมมีใบอนุญาต เวลาอีก ขายสุราหรือเปล่า ขายยาสูบขายบุหรี่ไหมสัมภาษามิตรมาแล้วเนี่ยฮะเขตมาแล้วเนี่ยฮะตำรวจมาแล้วเนี่ยฮะถูกไหมฮะ ทุกกระทรวงทบวงกรม มาพร้อมกันเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเจรจาต่อรองได้ ถ้าเกิดมีแบ็กหน่อยก็ได้ตีตั๋วเด็กตีตั๋วเด็กก็คือจ่ายถูกหน่อยนะครับถ้าตีตั๋วผู้ใหญ่เลยเนี่ยก็จ่ายแพงมากอย่างเงี้ยครับแล้วผมยืนยันนะครับสถานบันเทิงเนี่ยถ้าเขาจะทำแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเรื่องเสียงเนี่ยเขามีฉนวนใยแก้วนะครับที่กันเสียงได้ดีมากณวันนี้ผมถึงบอกนะครับว่าอะไรที่เป็นเรื่องของใบอนุญาตอัปเดตให้ทันสมัยแล้วบังคับใช้อย่างจริงจังโฟกัสในเรื่องของประโยชน์สาธารณะก็คือเรื่องการสร้างความรังควานรบกวนและความปลอดภัยของผู้ที่มาใช้บริการส่วนเรื่องจุกจิกที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการใช้ดุลยพินิจอนุญาตไม่อนุญาตเป็นช่องว่างในการรีดไถเรียกรับผลประโยชน์ทั้งสิ้นเอาออกให้หมดผมขอแค่นี้เองทำได้ไหมถ้าจะทำจริงก็ทำได้และผมเชื่อว่าไม่ช้าไม่นานก็ต้องทำเพราะว่าประเทศไทยเราตั้งใจว่าจะเข้าเป็นสมาชิกของประเทศในกลุ่ม OECD และเรื่องราวของการปฏิรูปกฎหมายไม่ให้ใช้กฎหมายในการรีดไถเป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการเข้าเป็นสมาชิกด้วยถ้ารัฐบาลและตั้งใจที่จะเข้าเป็นกลุ่มประเทศสมาชิก OECD จริงๆนะก็ต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้อาจารย์คิดว่าเราต้องตายไปกี่ปีมันถึงจะเป็นอย่างนี้ได้ขนาดนั้นเลยชีวิตเราคงจะได้เห็นไหมก็60 ปียังไม่แก้ให้คุณหมอมาวิเคราะห์พวกเรา3คนหน่อยเราอยู่ในอาการของการแบบว่ายอมรับความเป็นจริงหดหู่หรือเปล่าฮะเนี่ยคือผมคิดว่าชีวิตก็ต้องมีความหวังเนาะนะครับไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถเคลื่อนไปได้คือแต่ว่าเราก็ความหวังมันก็ไม่ควรจะต้องมาถอดบทเรียนซ้ำๆนะครับผมคิดว่า
คือแต่ละคนก็คงจะต้องมีบทบาทในแต่ละคนฝั่งกฎหมายฝั่งอาจารย์วิโรจน์เองก็คงจะต้องมีการขับเคลื่อนในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่อาจารย์บอกว่าอาจจะมีความที่มันไม่เหมาะกับในยุคปัจจุบันแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องคนชาวบ้านที่ดูเนี่ยก็ควรจะต้องมีบทบาทด้วยคือถ้าเกิดเราไปดูแล้วเราเห็นความไม่ถูกต้องของสถานที่นั้นเห็นความไม่ปลอดภัยนะครับก็ควรจะมีบทบาทของภาคประชาชนในการที่เราจะมาสื่อสารหรือว่าแจ้ง ร้องเรียนไป ครับก็ถ้าเกิดทุกคนไม่นิ่งเฉย ผมเชื่อว่ามันก็คงขยับได้แต่ขยับได้เท่าไหร่เนี่ยก็คงต้องไปดูอีกทีหนึ่ง คือประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการที่จะขยับขยื่น แต่คือเราไม่ได้ เกิด ผ กา ลั รเปลี่ยนแปลง ผลักเป็นภาระภาคประชาชนนะผมคิดว่าทุกคนควรจะมีส่วนร่วม แต่ว่าคนที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนมีสื่อโซเชียลมีเดียอยู่แล้ว ครับ นะครับการที่เราเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราทุกคนเป็นสื่อเราก็สามารถพูดได้ ผมว่าเชื่อว่าเสียงของทุกคนเนี่ยมันมีคุณค่าพอ แล้วก็มีนักข่าวมีอะไรที่กระจายเรื่องนี้ไปต่อเนี่ยว่าสถานที่นี้ไม่ปลอดภัยนะ ผมว่าก็อาจจะมีบทบาทในการที่จะจัดการเรื่องความปลอดภัยได้ในอนาคต คุณหมอโรจน์ครับมีประเด็น ครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของบทบาทของประชาชนละคือเมื่อวานเนี่ยคุณกันเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับพอเขาหนีออกมาได้ปุ๊บไฟลุกท่วมแล้วเขาเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยฮะคลิปที่ไฟพุ่งออกมาเขาเป็นคนถ่ายเองนะฮะพุ่งออกมาฟาดเสร็จปุ๊บพอเพลิงสงบเขาได้ยินเสียงร้องมีคนอยู่ข้างในร้องเป็น ครับ ผู้หญิงเนี่ยนี่คลิปนี้เขาเป็นคนถ่ายนะเขาเป็นคนถ่ายคลิปนี้ พอร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาถามเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาก็มองเข้าไปเขาเห็นผู้หญิงร้องอยู่เขาก็ไม่คิดอะไรเลยเขาบอกเอาวะยังไงก็สุดท้ายแล้ววิ่งเข้าไปแต่วิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็ดึงออกมาเขาแบบไหม้หมดเลยนะฮะออกมาเสร็จปุ๊บแต่เขาช่วยได้แค่คนเดียว ครับ เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเขาจะใช้คำว่ารู้สึกผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจที่เขาไม่สามารถที่จะไปช่วยเพิ่มเติมมากกว่านี้ได้ อันนี้คุณหมอจะวิเคราะห์ไงหรือว่าจะมีอะไรจะบอกกับ คุณเจ้าของคลิป เจ้าของคลิป ใช่ไหมครับคุณกัน หรือ ใช่ไหม แม้ ครับ แต่คนที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ใกล้เคียงจริง ๆ ตัวเขาเป็นผู้ประสบภัยด้วยนะ ผมจะบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยจะถูกกระตุ้นสมองส่วนหนึ่งสมองส่วนที่เป็นการหลบหนีของเราครับความหวาดกลัวเนี่ยมันกระตุ้นปุ๊บร่างกายจะสั่งก่อนเลยว่าให้คุณหนีเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไปช่วยแค่คนเดียวต่อให้มีความคิดอยากจะช่วยนะเขาเป็น1 ใน 100ของคนที่จะมีความกล้าแบบนั้นนะครับคนเรามันต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่างมากนะเอาตัวเองให้ปลอดภัยก่อน ถึงจะมีความคิดว่าจะไปช่วยคนอื่นได้ อย่างแรกคือคนนั้นเนี่ยเขาโชคดีมากเลยนะที่มีคุณอย่างคุณกันที่เข้าไปช่วยเขา แต่หลายคนครับไม่ว่าจะช่วยได้หรือช่วยไม่ได้ ต่อให้ช่วยได้สัก5 คน 10 คน ก็ยังมีความรู้สึกผิดอยู่ดี สิ่งนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า survival guilt มันเป็นคือเรามักไปสนใจแต่การเยียวยาของคนที่ได้รับบาดเจ็บคนที่เสียชีวิต แต่เรามักมองข้ามของมันจะมีบางคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ประสบภัยเหมือนกันแล้วเข้าไปช่วย หรือบุคลากรเจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่ช่วยไว้ไม่ได้เนี่ยบางคนเขาจะมีความรู้สึกผิดมากๆเขาพยายามเต็มที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการมองย้อนกลับไงครับเรามามองทีหลังว่าตอนนั้นฉันน่าจะช่วยปั๊มคนนี้ก่อนแทนที่จะเป็นคนนี้ แต่พอเรามามองทีหลังตอนนั้นเนี่ยมันสติมันไม่ได้ครับเราทำดีที่สุดแล้ว แต่พอมามองย้อนทีหลังเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกผิดได้ ก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งครับในการที่จะจัดการความรู้สึกผิดนั้น แล้วเขาต้องถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ คือการเกิดเหตุแบบนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีการเยียวยาในภาพรวม ครับ เมื่อวานเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการท่านพัฒนาพร้อมพัฒน์เนี่ยลงไปที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับแล้วก็มีการได้ประสานเพราะว่าคนไข้กระจายไปประมาณ 16-17 โรงพยาบาล ครับ นะครับแล้วก็มีการสั่งการทีมของกรมสุขภาพจิต ให้ลงไปเยียวยาเมื่อวานลงไปแล้ว1 ทีม โอเค นะครับประมาณ 7 คน แล้วก็มีของกรมอนามัยที่ลงไปด้วย ครับ ทีนี้เนี่ยวันเนี้ยเพิ่มจาก1 ทีมเป็น 10 ทีม ครับ นะครับของกรมสุขภาพจิตเพราะเรารู้แล้วว่าขนาดใหญ่มากๆ ยังมีคนที่อยู่ใน ICU ยังมีคนที่บาดเจ็บ และครอบครัวด้วยรวมถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ ครับ ที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ครับ การดูแลเนี่ยต้องดูแลทั้งหมด แล้วก็ต้องมีวิธีการที่แตกต่างกันไปตามเหตุการณ์ที่เขาเผชิญ โอเค เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็ขยับเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะดูแล ครับ เยียวยาจิตใจกรม ครั สุ บ ขภาพจิตเข้ามาด้วยนะฮะ ก็เป็นหน้าที่ทุกครั้งครับ แต่ว่าก็ ครับ แน่นอนครับว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้ ไม่อยากต้องลงไปพื้นที่บ่อยๆ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้คุณหมอรถ แน่นอนครับ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงในครั้งนี้ เป็นอีก1 ครั้ง แล้วผมเคยพูดรายการเมื่อวานนี้นะคุณวิโรจน์นะอาจารย์หมอกับทนายสายุทธผมบอกว่าเราเอาสคริปต์เนี่ยเก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนแค่ชื่อ เปลี่ยนแค่จำนวนผู้เสียชีวิตเปลี่ยนแค่จำนวนผู้บาดเจ็บเปลี่ยนเขตเก็บพื้นที่ แต่พล็อตเรื่องเหมือนเดิม แล้วมันก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช่หรือไม่ การเยียวยาผมถามจริงๆกับพี่สายุทธอันนี้เขาจะเยียวยาตรงไหนยังไงได้บ้างนั่นคือประเด็นที่1นะ
ส่วนประเด็นที่ 2 คุณผู้ชมครับ มีข้อมูลจากคปภ.บอกว่าร้านนี้นะฮะมีการทำประกันอัคคีภัยเอาไว้นะครับในนามบุคคลธรรมดาวงเงินคุ้มครองเนี่ย40 ล้านนะครับ แต่คุ้มครองเฉพาะตัวอาคารและทรัพย์สินในร้านเท่านั้น ซึ่งทางคปภ.ยังตรวจไม่พบกรมธรรม์ประกันภัยความรับผิดต่อบุคคลภายนอกความหมายคือตัวอาคารเท่านั้น แต่ยังไม่เจอนะกรมธรรม์ที่บอกว่าจะรับผิดหรือชดเชยผู้เสียหายหรือผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ที่สำคัญเมื่อวานนี้คปภ.ให้ความรู้บอกว่าเจ้าของร้านสามารถระบุได้นะครับว่าไม่ต้องการซ่อมแซมอาคารแล้ว และขอรับเป็นเงินสดเพื่อมาจ่ายเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตแทนได้ทนายสายหยุดมองประเด็นนี้ยังไงผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับและยังมีข้อมูลที่บ่งบอกชัดเจนเลยนะครับว่าโรงเบียร์แห่งนี้เป็นสถานบันเทิงครับเพราะเขามีการโพสต์ว่าปิดตี 2พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมาครับถกไปเถียงครับยังอยู่กับคุณหมอวรสนะฮะทนายสายหยุดและคุณวิโรจน์คุณผู้ชมครับเอาโพสต์นี้ขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะถ้าพูดถึงเรื่องของปกติทั่วไปร้านอาหารทั่วไปนะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมี2ช่วงเวลาก็คือ 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาและ 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาคือเที่ยงคืนแต่สถานบริการในโซนนิ่งสามารถเปิดและขายแอลกอฮอล์จนถึงตี 2ได้ในโซนนิ่งนะผมถามว่านี่อยู่ในโซนนิ่งไหมโรงเบียร์ณลาดพร้าวเนี่ยโพสต์ของเขาใช่ไหมล่ะโพสต์เมื่อวันที่ 23 มีนาคมนะทนายสายหยุดพี่วิโรจน์ ครับ นะคุณหมอวรสดู ครับ ตี 2ปิดทันทีจะไม่มีไหลแม้แต่วินาทีเดียวเรียนมาเพื่อทราบครับ เอาความเป็นจริง ปิดตี 2ไหมโทษนะฮะผมก็มีน้องๆที่เขาก็มีแหล่งข่าวนะฮะกระซิบมาบอกนะครับ เกือบเช้า แล้วมีคุณผู้ชมด้วย ที่บอกว่าตี 2ไม่มีอยู่จริง เปิดถึงตี 4 ตี 2กับตี 4นี่มันโหดนะ 2 ชั่วโมง คือมันไม่ควรจะเปิดข้ามเที่ยงคืนถ้าเป็นร้านอาหารถูกต้องไหมฮะ ครับ ไม่งั้นไม่ควรเปิดข้ามเที่ยงคืนถ้า เที่ยง เป็น คื ร้าน น ก็ อาหาร ปิดแล้วฮะ อันนี้คือเขาปิดตี 2ก็มันสถานบันเทิงแล้ว ร้านอาหารเขามาแจ้งแล้วครัวปิดแล้วนะ แล้วก็ปิดแล้วเพราะเขาขายอาหารเขาไม่ได้เน้นจะขายโซดาน้ำดื่ม อ๋อ มิกเซอร์อะไร อ๋อ แทบจะไล่เราด้วยอิ่มเลยให้รีบๆไป อ๋อ มันเปลืองต้นทุนเขาอยู่นานนะร้านอาหารเนี่ย ก็เลยเป็นที่มาของโหวตที่เราเพิ่งเปิดเมื่อสักครู่เนี้ทีมงานเขาถามว่าเฮ้ยไหนวัดกันเลยคุณผู้ชม เราถามว่าคุณคิดว่าสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานครจ่ายสวยให้หน่วยงานรัฐหรือไม่ได้กล่าวหานะแต่ถามคุณผู้ชมคิดอย่างไรจ่ายไม่จ่ายไม่แน่ใจคุณวิโรจน์เนี่ยโพสต์อย่างเงี้ยบอกปิดตี 2แสดงว่าชัดเจนแล้ว ก็โพสต์อย่างนี้ก็แสดงว่าถามว่าผู้ประกอบการรู้ไหมว่า เขาเป็นร้านอาหารนะ เขาปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืนนะ เขารู้แหละ แต่การที่เขากล้าที่จะปิดตี 2หรือกว่านั้นก็เพราะอะไรฮะเพราะเขารู้ว่าผู้บังคับใช้กฎหมายจะไม่มาจับเขาไงทำไมเขาถึงมั่นใจอย่างนั้นล่ะ ก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะเชื่อว่ามีการเคลียร์แล้วหรือเปล่าไงแล้วเคลียร์ก็คงไม่ได้เคลียร์ด้วยวาจาถูกไหมก็ต้องเคลียร์ด้วยธนบัตรถูกไหม ทรัพย์สิน ก็ต้องเคลียร์ด้วยเงินถูกไหม ใบสีอะไรก็ไม่รู้ ก็คือจ่ายแล้วก็คงจะไม่มาจับหรอก คือบ้านนี้เมืองนี้อย่างเงี้ยที่ผมบอกไงว่าทำไมกฎหมายหลายฉบับที่มันล้าสมัยไม่ยอมแก้ เพราะว่าเขาต้องการให้คนผิดกฎหมายเพราะกฎหมายที่ล้าสมัย เพราะถ้าเกิดแก้กฎหมายเมื่อไหร่แล้วคนทำถูกกฎหมาย เจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่มบางก้อนมันกลัวที่คนจะทำถูกกฎหมาย เพราะมันจะหากินกับความผิดกฎหมายไม่ได้ มันก็เลยต้องปล่อยให้มีสิ่งผิดกฎหมายไงครับ และเป็นการผิดกฎหมาย โดยที่ผู้ประกอบการก็ตั้งใจที่จะสุจริตไม่อยากจะผิดกฎหมาย แต่เพราะกฎหมายที่มันไม่ได้เรื่อง ก็ทำให้เขาจำเป็นต้องทำผิดกฎหมาย และยอมจ่ายใต้โต๊ะพรบโรงแรมที่ผมพูดไปแล้วเห็นไหมพรบสถานบันเทิงอย่างเงี้ย ควบคุมอาคาร พรบควบคุมอาคารอย่างเงี้ย โทษนะ ถ้าเปิดถึงตี 2ตี 4ได้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ใครที่จะต้องไปตรวจสอบและจับครับ ตำรวจก็มีสายตรวจไม่ใช่เหรอครับ เจ้าหน้าที่เขต เพ ก็ ราะฉะนั้น มี มันไม่ใช่แค่เรื่องของเขตแล้วที่อ ตำร นุ วจ ญาตไม่อนุญาต ตำรวจ ตำรวจด้วยใช่ไหม เป็นคนตรวจใช่ ผมถามตรงๆตำรวจนี่คือพื้นที่ของอะไรฮะสนพหลโยธินใช่ไหมครับด้วยความเคารพนะครับแล้วยังไงครับ จริง ๆ ก็ หมายความว่าหรือจะบอกว่าไม่มีเปิดถึงตี 2ทั้งที่ถ้าจะเอาพยานหลักฐานต่างๆ ผมว่ามีเพียบ เขา เลย โพสต์เองเลย สอนออื่นก็เยอะแยะเอางี้เรื่องโซนนิ่งอย่างเช่นเราจะบอกว่าใกล้วัดก็เปิดไม่ได้ผมพื้นที่ที่ใกล้สอนอชนะสงครามเนี่ยเข้าสารอย่างเงี้ยเรายอมรับกันเถอะครับว่าโซนนิ่ง
ไม่มีจริง มันไม่มีจริง และโซนนิ่งอาจจะไม่เหมาะกับบริบทยุคปัจจุบันแล้วผมพูดตรงๆข้าวสารคนที่อยู่ในละแวกนั้นเขาคุ้นชินและเป็นแหล่งเศรษฐกิจไปแล้ว ผมถามจริงสอนอตำรวจชนะสงครามเนี่ยโดนละเว้นกันทั้งสอนอได้นะเอาจริงป่ะขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถไปมาไม่เห็นเหรอฮะสถานบันเทิงแล้วอย่างนั้นเป็นร้านอาหารฮะแต่ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้ไปจัดการกับเขานะแต่ผมกำลังสะท้อนว่ากฎหมายที่มีอยู่มันไม่เป็นจริงแล้วในปัจจุบัน และคุณก็ไม่ยอมแก้ เพราะคุณต้องการบีบให้ผู้ประกอบการเขาผิดกฎหมายทั้งที่เจตนาเขาต้องการจะสุจริตคุณไม่ให้เขาถูกกฎหมาย เพราะคุณหากินกับสิ่งผิดกฎหมาย คืออาจารย์จะให้แก้กฎหมายให้เข้ากับบริบทของสังคม ใช่โซนนิ่งมันไม่มีอยู่จริง จะได้ไม่ต้องมาเสียสวย ถูกไหมฮะต้องอาจารย์ต้องให้เขาเลิกเสียตังค์สอบเขาก่อนจะได้ไม่มีต้นทุน ไอ้ตรงนั้นอีกเรื่องหนึ่งเลยทนาย เพราะเขามีต้นทุนสูงเขาต้องมา เพราะเขาก็ต้อง คืน หา นะ โทษนะขอบคนที่เปิดประเด็นนี้ทนายสายอยู่ ขึ้นตำแหน่งก็ใช้เงินไหมขึ้นตำแหน่งก็ใช้ตังค์เขาก็ต้องเรียกเก็บสวยดิถ้าเขาเข้ามาไม่เสียตังค์เขา เข้ามาก็ลงทุนแล้วไง ถูกครับ ผมว่าคนที่อึดอัดที่สุดบนโต๊ะนี้นะน่าจะเป็นคุณหมอวรสน่าอึดอัดที่สุด แต่คนละกระทรวงคนละกระทรวงสบายใจหน่อย ผมกำลังจะบอก คุณหมอเขาหัวกะทิผมหัวกะทิ อันเนี้ย หัวกะทิ มันเลยไปลิงก์ที่เหตุการณ์ใหญ่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือโกงสอบท้องถิ่นถูกต้องไหมครับผมถึงบอกไงว่าปกครองถ้าโกงสอบเข้ามาอย่างนี้เขามีต้นทุน แล้วเขาจะไปถอนทุนยังไงล่ะครับก็ถอนทุนกับการที่จะไปทุจริตและรับสวยต่างๆไง ทำไมกระทรวงอื่นเขาไม่ค่อยจะโกงกันนะ ก็ไม่รู้ไง เพราะไอ้กระทรวงนี้ แล้วอย่างเงี้ย มันมีผลประโยชน์กับฝ่ายปกครองไง พอ เก มา ต เจ เอ อบ วกไง ฝ่ายปกครองไง มหาดไทย มีอำนาจในการให้ใบอนุญาต มีอำนาจในการใช้ดุลยพินิจอนุญาตไม่อนุญาต อนุมัติไม่อนุมัติที่แบบเนี้ยหากินง่าย คุณผู้ชมสแกนเคอร์โค้ดให้ผมหน่อยครับ ไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงครับ ไปรอกันก่อนเลยนะฮะ ผมประมาณสักนาทีกว่าๆเดี๋ยวจะไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวตามไป แต่เอาอย่างนี้เรื่องของเยียวยาก่อน ครับ ทนายสายหยุดเงินเยียวยาจะได้ไหมเอาพูดตรงๆ เอาว่าจาก ไอ้แบบเนี้ย เอาจากภาครัฐหรือจากกองทุนตัวนี้ผมมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยว่าจะได้จากไหน สำหรับผู้เสียหายในเคสนี้ ใช่ครับ โรง จาก เรียนนี่นะ จากเจ้าของร้านเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนมีทรัพย์สินเงินทองหรือเปล่าจะไปฟ้องยังไง จากประกันที่พี่ทินพูดเนี่ยเจ้าของอาคารเนี่ยเจ้าของสถานที่แท้จริงอ่ะเขาต้องเป็นผู้รับผลประโยชน์ตามกรมธรรม์เพราะว่าทรัพย์สินเขาเสียหายถูกไหมครับ ผู้เช่าเนี่ยมันก็ต้องซ่อมให้เขาให้มันกลับไปสภาพเดิม ผมคิดว่าเจ้าของสถานประกอบการเขาไม่ใช่เจ้าของสิ่งปลูกสร้าง ไม่ใช่ของที่ดิน หมายถึงผู้ประกอบการที่เปิดผับแห่งนี้ ใช่ครับ เปิดโรงเรี คนที่ป่วยอยู่เนี่ย เขาไม่ได้ ใช่ครับ เป็นเจ้าของ ที่ดิน ที่ดิน และไม่ใช่เจ้าของสิ่งปลูกสร้าง คือเขาไปเช่า เช่าท เพราะฉะนั้นกรมธรรม์นี่คือ ำมันก็ต้องเยียวยาชดใช้ให้อาคารมันกลับไปในสภาพเดิม เพราะคปภเป็นคนบอกเองนะครับว่าร้านนี้มีการทำประกันอัคคีภัยไว้ในนามบุคคลธรรมดาวงเงินคุ้มครอง 40 ล้าน แต่คุ้มครองเฉพาะตัวอาคารและทรัพย์สินในร้านเท่านั้น ตู้โต๊ะเตียงเครื่องเสียงอะไรของเขานั่นแหละ แต่ก็มีบอกว่าเจ้าของร้านสามารถระบุว่าไม่ต้องการซ่อมแซมอาคารแล้ว แล้วขอรับเป็นเงินสดเพื่ออะไรเพื่อไปจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บได้เสียชีวิตแทน ซึ่งคปภกำลังเร่งประสานกับหุ้นส่วนและผู้เกี่ยวข้องรายอื่นๆเพื่อตรวจสอบว่ามีการทำประกันภัยประเภทอื่นที่คุ้มครองบุคคลภายนอกเพิ่มเติมหรือไม่ทนายปาเกียวมองประเด็นนี้ยังไงมีโอกาสไหมที่จะเอาเงินตรงนี้มาแล้วไม่ต้องซ่อมอาคารแล้วไปจ่ายเยียวยาอย่างน้อยมี40 ล้านตรงนี้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้เลยนะครับทางทีวีเวลาหมดลงแล้วนะฮะไปพูดคุยกันต่อเดี๋ยวขอในออนไลน์ขอจัดเต็มๆอีกนะฮะขอบคุณมากนะครับคุณวิโรจน์ครับคุณหมอครับขอบคุณครับ ขอบคุณ ท ครับ นายปาเกียวเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมาในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับถกไม่เถียงนะครับคุณวิโรจน์นะฮะทนายสายหยุดนะครับแล้วก็คุณหมอวรสยังอยู่กับเรานะคุณผู้ชมมาช่วยกันโหวตหน่อยนะฮะผมถามคุณผู้ชมในโหวตของเรานะครับแบบง่ายๆเลยตอนนี้โหวตมา1,000 กว่าโหวตแล้วนะครับผมถามว่าคุณคิดว่าสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานครจ่ายสวยให้หน่วยงานรัฐหรือไม่ จ่ายไม่จ่ายไม่แน่ใจเอาแบบตรงไปตรงมาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร รวมถึงคุณผู้ชมที่มีคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะมีผู้ประกอบการด้วยเขาบอกว่าเขาเคยเปิดร้านแบบนี้จ่ายค่ะ ความหมายคืออะไรจ่ายสวยค่ะ เพราะเคยทำร้านนี้มาแล้วนะคะจ่ายค่ะ มันจ่ายกันทุกคนทุกแห่งทุก มันไม่จ่ายได้ยังไงผมขอโทษคุณหมอนะครับ ไม่เป็นไร ผมขอเนี่ยมันจะไม่จ่ายได้ยังไงครับ การเข้ามาสู่อำนาจการเข้ามาสู่การทำงานข้าราชการ มันจ่ายตั้งแต่วันแรก จากการสอบไง
ต้องตั้งคำถามใหม่ว่าจ่ายมากกว่า5หน่วยหรือเปล่า ก็นี่ไง น่าจะจ่าย ถูก มาก ไหม กว่า ฮะ 5หน่วยงานด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยพยายามจะเอาความจริงมาพูดกันเถอะไม่งั้นมันจะแก้ไขปัญหาไม่ได้ ต่อให้ผมทำร้านถูกต้องตามพรบควบคุมอาคารทุกอย่างใช้วัสดุทนไฟตกแต่งดีมีทางหนีไฟถูกต้อง พอถ้าผมอยู่นอกโซนนิ่ง เปิด ผม ไม่ได้ ขออนุญาตสถานบันเทิงไม่ได้ ก็ อ ไม่ ยู่ ได้ ดี ก็ไม่ได้อยู่ดี ใจใต้โต๊ะอยู่ดีเนี่ย แต่เขาก็ยังอยากจะเปิด เพราะว่าโซนนิ่งมันมีแค่ 3 ที่ เอาความเป็นจริงแต่ละคนนึกออกไหมฮะเขาก็อยากจะนึกออกว่าบางทีบ้านไกลมันจะให้ไปเที่ยวพัดพง คือสถานบันเทิงเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นั่นแหละ ดังนั้นเรากลับมาที่ผมบอกไงกลับมาตั้งหลักกัดกระดุมเม็ดแรก ให้ถูก เอากฎหมายที่ทันสมัยเป็นจริง และบังคับใช้จริงจังดีกว่าไหม มันก็ย้อนกลับมาไงคุณวิโรธว่าทำไมถึงไม่ทำให้มันทันสมัย เพราะเขาก็จะหากินไม่ได้ เอาตรงๆแหละง่ายๆ หากินไม่ได้ ก็เท่านั้นเอง และคราวนี้ประกันก็จะทำไม่ได้ด้วยไงครับ เพราะเมื่อกี้ผมคุยกับทนายสายหยุดคือว่า ถ้าอยู่ในผมไปทำประกันบุคคลภายนอกนะ ประกันก็ไม่เคลม เขาบอก เพราะว่าโดยธรรมชาติ ผมเป็นสถานบันเทิง แต่ตอนผมมาทำประกัน ร้านอาหาร ผมทำในร้านอาหารเขาก็ไม่จ่ายก็เหมือนรถนะฮะผมทำว่าผมเป็นรถส่วนตัว แต่เอาไปขับรับจ้าง เขาก็ไม่จ่าย เขาก็ไม่เคลม เคลมเจ๊งหมดอะประ เนี่ย กัน มัน เนี่ย ทำไม่ได้เลย ก่อนที่จะไปที่ทนายสายอยู่เรื่องของเยียวยานะฮะ ครับ อาจารย์หมอครับด้วยความเคารพความอัดอั้นตันใจแบบเนี้ย จิตวิทยาจะอธิบายได้ยังไง เราทำอะไรได้บ้างให้ผู้ที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนแบบเหมือนหมดหวังอ่ะ ครับ หมดหวังกับเราต้องมีหวังที่คุณหมอพูดเนาะ คือ แต่เอา คื เข้าจริงๆมันเหมือนแบบเอ้ยมันไม่รู้จะทางออกจะไปทางไหนยังไงอ่ะ ชีวิตก็ต้องขับเคลื่อนด้วยความหวังนะครับ ใช่ใช่ ว่าวันหนึ่งมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่ว่าณสถานการณ์แบบเนี้ยก็ต้องกลับมาดูใจกันตัวเองก่อนนะครับโอเค ถ้าเกิดเราไม่พูดถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยคนบาดเจ็บเยอะมีเสียชีวิตเยอะ เราพูดถึงประชาชนทั่วไปเลยที่เห็น แน่นอนว่ามันมีอารมณ์ต่างๆ ก็ท่านก็สามารถมาระบายในคอมเมนต์ก็ได้ครับเนี่ยผมเห็นคอมเมนต์ขึ้นมาตลอดเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งในการระบายได้นะครับที่จะระบายแล้วก็อาจคิดว่าจะมีใครสักคนรับฟัง หรือถ้าเกิดเราไม่อยากคอมเมนต์เราอาจจะลองระบายให้คนข้างๆฟังก็ได้ครับ ว่าเรารู้สึกกลัว แต่อย่าไปต่อว่ากัน อย่าไปต่อว่าเนี่ยบางทีผมเห็นบางครอบครัวบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยไปชอบไปเที่ยวบ่อยๆเลยนะเพราะแม่ด่าแล้วบอกว่าอย่าทีหลังต้องเลิกไปเที่ยวแล้วเดี๋ยววันหนึงก็จะเป็นแบบนี้ คือถ้าพูดแบบนี้มันก็ไม่เข้าใจกัน คนเขาก็อยากไปพักผ่อนอยากไปเที่ยวครับ ก็อย่าเรื่องเนี้ยมันควรจะเป็นเรื่องที่ครอบครัวควรจะมาคุยกันว่าถ้าลูกไปนะลูกไปได้ แต่ลูกก็ต้องมองดีๆนะว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าเอาโต๊ะไปตั้งขวางทางหนีไฟหรือเปล่าหรือว่าเพดานมันดูน่ากลัวมากหรือถ้าคนแน่นมาก ลูกอาจจะเลือกไปวันอื่นแทนอันเนี้ยผมว่าจะทำให้ครอบครัวเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคนที่ยังดูข่าวนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ ใช่มันหดหู่ มันหดหูมากๆจริง ยังไงดีครับ ก็ไม่ดูครับ ไม่ดู ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยครับ switch it off อะไรที่ ปิดเลย มันถาโถมก็คืออย่าลืมนะครับว่าข่าวเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เนื้อข่าว มันมีอารมณ์ด้วยมันมีพาดหัว มันมีภาพประกอบมันมีอารมณ์ ร่วมคอมเมนต์ก็มีอารมณ์ร่วม การที่เรารับทุกอย่างเข้ามา แต่ละคนมีแก้วช่องว่างของเราไม่เท่ากัน บางคนเติมไปนิดเดียวก็เต็มแล้ว ก็ต้องดูตัวเองครับว่าถ้าเกิดเรารู้สึกไม่ไหวอะจริงๆข่าวนี้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นไปแล้วจบไปแล้ว ดูย้อนหลังก็ได้ มาดูถกไม่เถียงเนี่ยถ้าเกิดวันตอนนี้ไม่พร้อมเนี่ยไปดูพรุ่งนี้ก็ได้นะครับไปดูช่องทางต่างๆ ที่ฉายย้อนหลังก็ได้ วันที่พร้อมคุณค่อยดู แล้วก็ไม่ต้องดูแบบเป็นดราม่าดูแค่เอาข้อมูล แล้วก็ดูให้กำลังใจของคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ เพราะว่าก็ยังมีคนที่อยู่ใน ICU อีกประมาณ 25 คนนะครับตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราก็ให้กำลังใจกัน แล้วก็ไม่อยากใช้คำว่าถอดบทเรียน แต่ว่าก็เอาเป็นบทเรียนของตัวเราเองแล้วกันว่าในอนาคตฉันจะระวังเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง คือพออาจารย์บอกไม่อยากถูกฮะไม่อยากใช้คำว่าถอดบทเรียนเพราะไม่รู้ถอดกันไม่รู้กี่รอบแล้วถอดจนแบบว่าโล่งโจ้งกันหมดแล้วมันก็ยังถอดกันอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็เลยรู้สึกว่ามันหมดหวังไงมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แล้วเมื่อไหร่มันจะแก้ไขได้ เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องไหมฮะ ครับ เพราะความมักง่ายของคนหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะความโลภของคนหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ มันก็เลยทำให้เอื้อต่อการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คราวนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ต้องพูดถึงเรื่องการเยียวยาอีกคุณผู้ชมฮะนี่มุมของนักจิตวิทยานะครับคราวนี้มุมของกฎหมายเยียวยาเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมครับ ที่ทางด้านของคปภ.บอกว่าเอ้ยทำประกันภัยอ่ะเพราะร้านนี้ทำประกันภัยแค่โครงสร้างอาคารถูกต้องไหมฮะไม่ได้ทำประกันภัยสำหรับบุคคลภายนอก และทรัพย์สิน นั่นหมายความว่าแต่คปภ.ให้แนวทางบอกว่าเฮ้ยเจ้าของสามารถบอกว่าเจ้าของกรมธรรม์นะสามารถบอกว่าไม่รับไม่ซ่อมแซมอาคาร แต่เอาเงินมาเป็นเงินสด
เพื่อที่จะเอาเงินสดเนี่ยอย่างน้อยไปจ่ายเยียวยาให้กับผู้ที่รับผลกระทบมันเป็นไปได้มันทำได้ใช่ไหมฮะ พอพูดโดยหลักการนะฮะ หลักการ หลักการทำได้ แต่ข้อที่จริงใครจะทำเพราะว่าผู้รับผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ฉบับนี้ผมคาดว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สิน คือเจ้าของสิ่งปลูกสร้างและเจ้าของที่ดิน ซึ่งเขาต้องบังคับให้ผู้เช่าทำหมายถึงพี่ทินจะมาเช่าบ้านผม โอเค บอกพี่ทำประกันอัคคีภัยนะ สมมติพี่เป็นเจ้าของตึกนี้ ครับ ไอ้ตึกที่มีอายุ 53 ปีเนี่ยนะครับ พี่เป็นเจ้าของตึก ผมอยากจะมาเช่า ทำลายร้านอาหารเหรอ ทำร้านอาหารครับพี่ เปิดหมูกระทะเปิดเทคเปิดผับมันก็เสี่ยงที่จะไฟไหม้ อ่า พี่ต้องทำประกัน แต่ผมเป็นผู้รับผลประโยชน์ โอเค ต้องมาซ่อมบ้านให้ผม ผมจ่ายประกันเพื่อที่จะมาทำให้ ครับถึงเวลา พอเกิดเรื่องปั๊บ ก็ต้องมาซ่อมบ้านให้ผม แต่ผมมีโอกาสผมบอกให้ผมอยากได้เงินเป็นเงินสดแทน ผมไม่ซ่อมร้านอาหารผมละผมเอาเงินตรงนี้มาเพื่อที่จะไปจ่าย ผมคิดว่าเขาระบุผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์เนี่ยผมคิดว่า เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของแน่นอน เพราะน่าจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการเช่า ไม่งั้นพี่มาจ่ายค่าเช่าผมเดือนละ30,000 50,000เดือนละ100,000ไม่รู้พี่มาทำบ้านผมไฟไหม้พัง ผมสูญไปหมดเลยนะ นั่นโอเค เข้าใจละ ครับ ถ้ามองภาพนี้คุณรู้เท่ากับว่าถ้าสมมุติเกิดประกันมันอยู่ในชื่อของเจ้าของตึก ถูก ที่ผมไปเช่า ครับ เงินก็ต้องไปที่นี่ดิ ไปที่เขาก็ต้องไปซ่อมแซมเยียวยาชดใช้ทรัพย์สินเขาให้เหมือนเดิม มันก็ยุติธรรมสำหรับเจ้าของอา อ่ะ คาร ถูก นะค ถู รับ กถูกไม่ ใช่ มันยุติธรรมสำหรับเจ้าของ ไม่งั้นเจ้าของก็สูญไปเลยเหลือแต่ที่ดินอาคารไม่มีเลย สิ่งปลูกสร้างหายไปด้วยเผลอๆเช่าทรัพย์สินมันเป็นการเซ้งกันมา ตู้โต๊ะเก้าอี้ข้างในเรายังไม่รู้เลยเป็นของใครพวกนี้มันจะเป็นการเซ้งกันมาเป็นทอดๆนะ เพราะฉะนั้นแนวทางที่ เช่ กป ก็ พ ได้ครับ แนวทางที่กปพพูดนี่คือหลักการได้ เป็นศูนย์ไปเลย หลักการได้แต่สุดท้ายคือ บังคับไม่ได้จริง ยากที่จะเป็นจริง ครับเป็นไปใช่ครับอาจารย์ โอ้ตาย แล้วอย่างนี้เขาจะเยียวยากันยังไง ก็ผมไปดูทุนจดทะเบียนเขาเพิ่งจะมีทุน พี่ดูสิพี่ เขาเพิ่งมีทุนจดทะเบียนในบริษัทเนี่ยไอ้โรงเบียร์นลาดพร้าวเนี่ยจดทะเบียนไว้1 ล้านเองใช่ไหมฮะแล้วดูเขาส่งกำไรขาดทุนดิกำไรเขาเพิ่งส่งรายได้เขาปีหนึ่งยังไม่ถึง2 ล้านบาทเลย ประกอบกิจการมา67ถึง68แล้ว68มา69เขาแล้วทรัพย์สินมันไปอยู่ไหนหมดเงินทองเขาเราจะไปฟ้องไล่เบี้ยกับใครเนี่ยพี่ดูนิดเดียวนี่ปี67ส่งเท่านี้ยังไม่ถึงล้านเลย อ๋อ ปี68ก็ขึ้นมาเป็น1.9 ล้านแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาเยียวยาชดใช้เงินทอง คนเจ้าของที่แท้จริงหรือผู้ถือหุ้นผู้ลง ราย ทุน ได้ ที่แท้ ทั้ง จริ ปี ง 1,900,000 ใช่ก็แต่งบัญชีส่งมาแค่เนี้ยต้องฝากถามสรรพากรด้วยนะ ได้ไปนับแก้วเหล้าขวดเหล้ามันไปนับชามก๋วย เดื เตี๋ อย น ว หนึ่งก็ บ้างไหม เดือนหนึ่งก็ได้ไม่ถึง200,000นะฮะ ก็ทานดูนี่เขาส่งครับ เรื่อง ราชการนะฮะ เขาขายไม่ถึง เป็น 200,000 ข้อมูล นะ มหาชน เออ เนี่ย ถ้า อย่างเงี้ เกิ ย ด1,900,000นี่ก็ผิดปกติแล้ว ถูก แล้วสรรพากรเขา ไม่ไปนับบ้างเหรอ วินยูชนเขาไม่รู้เลยอะฮะ เห็นเพื่อนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว จริงนะ โดนนับชามก๋วยเตี๋ยว เนี่ย แล้วนี่ไม่นับคนเขาบ้างเหรอ เนี่ย เสียแค่เนี้ย รายได้ ไปกันเรื่อยเลยทีเนี้ยไปยันสรรพากรแล้วเนี่ย โอ้ แล้วสรรพากรเขาไม่รู้เหรอครับ คนเข้าทั้งคืนทั้ง หรือ วั ว่าน รู้โห แต่เอาหัวข้อขึ้นมา คือโดยวินยู รู้ ชน แต่หัวข้อแรกครับ บังตาอีก เออ เนี่ยก็ต้องถามเจ้าหน้าที่สรรพากรนะครับ ว่าคุณเชื่อจริงๆเหรอว่า เขายื่น เปิด ภาษี ร้านแล้ว แค่ ทั้ นี้ งปีรายได้2 ล้านคือเดือนหนึ่งยอดขายได้ไม่ถึง 200,000 น้องโบครับ ผู้ที่เป็นแหล่งข่าวที่บอกเคยไปนั่งที่ร้านเนี่ยครับ คนเยอะไหมถามหน่อยถามให้เขาหน่อย คนเยอะค่ะ แน่นเลยป่ะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์หรือวันจันทร์อะคนน้อยๆก็ต้องประมาณ100 คนอะในร้าน วันอาทิตย์หรือวันจันทร์คือหมายถึงวันที่คนน้อยๆเนี่ยก็ประมาณเป็นร้อยอ๋อแล้วถ้าวันแบบศุกร์เสาร์เงี้ย คือแน่นโต๊ะแน่นเลยเดินเหยียดเลย เรา ล้น เบิร์นเบียดกันเลยเหรอเราลากยาวกันถึงกี่โมง แหล่งข่าวตรงนี้บอกว่าเคยเห็นว่าเปิดยันเช้าอะเกือบเช้า เปิดยันเช้าเลยเหรอฮะ ใช่แหล่งข่าวจะออกไปทำบุญไหว้พระนี่เขายังไม่กลับจากร้านเหล้าแหล่งข่าวนี่เขาธรรมะธรรมโม เอาอย่างนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะมันมีอีกที่หนึ่งนะที่เปิดถึง6 โมงเช้าอยู่ตรงมันเป็นโรงแรมผมชี้พิกัดหน่อยนิดนึง อยู่ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ข้างหลังอย่าไปพูดชื่อเลยเปิดถึง6 โมงเช้า6 โมงเช้าถ้ามันอยู่มันมีโรงแรมอยู่ แล้วก็มีผมพูดแค่นี้คนที่ไปเที่ยวจะรู้เลย แล้วก็พื้นที่ของมักกะสัน แต่ว่าจริงๆนะครับในต่างประเทศเนี่ยผมว่าหลายประเทศอย่างออสเตรเลียเนี่ย ครับ สถานบริการจะเปิดตี 2ก็ได้ตี 4ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับใบอนุญาตที่จ่ายค่าธรรมเนียมให้กับรัฐ ถ้าเปิดตี 4ก็ต้องมีข้อบังคับบางอย่างที่รัฐกุมขึ้น เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะจำกัด คือผมคิดว่าเอาขึ้นมาอยู่บนดินเถอะนะครับ เพราะต้องยอมรับว่ามนุษย์เราหลายคนก็ทำงานกลางคืน เลิกงานกลางคืน เขาก็อยากจะไปเที่ยว ซึ่งไม่ผิด
ระบบแบบนี้ก็ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องขออนุญาตให้ถูกต้องทำกฎหมายให้มันเป็นจริง บังคับใช้ระเบียบต่างๆ โดยเฉพาะด้านความปลอดภัยให้มันเป็นจริง เท่านั้นจบครับ บางประเทศเขาเมาไม่เสิร์ฟด้วยนะครับ คือเจ้าของร้านเห็นเมาปุ๊บเขาขออนุญาตไม่เสิร์ฟนะครับไม่ใช่เมาไม่ขับนะครับเมาไม่เสิร์ฟนะครับอย่างเงี้ยก็มีกฎหมายนะครับก็ทำให้มันถูกต้องไป มันทำได้ไหมอ่ะ หวยก็ยังขึ้นบนดินไม่ได้นะ 20 ปีแล้ว เนี่ เนี่ย ย เพราะมันมีผลประ หวย โยชน์ไง บอล แต่ไอ้แบบนี้มันเป็นความปลอดภัยสาธารณะไงฮะไอ้เรื่องหวยเนี่ยยังเถียงกันได้เยอะนะ ครับ เพราะว่าคนไม่ซื้อก็ไม่ได้รับผลกระทบ แต่นี่มันยังไงอ่ะ ก็ต้องกินต้องดื่ม มันกระทบกับ ต้อ ทุ ง ก เที่ยว คนน่ะ ครับ ถูกปะล่ะ ลูกเราก็ไปกินไม่รู้ไปแอบ ก็สุด เที่ยว ท้าย ร้านหน อะไรก็ตามที่มันเจอระบบสวยเข้ามาสิงเราอย่าไปยุ่งมันเป็นสถานที่อโคจร ไม่ใช่ สุดท้ายมันก็อโคจรประเทศนี้ทั้งหมดทุกตารางนิ้ว จะกลายเป็นประเทศอโคจรนะครับ ถูกไหมผมว่าไม่ใช่อ่ะงั้นสถานบันเทิงควรทำให้มันถูกต้องวิถีชีวิตของประชาชนในหลายประเทศการไปเที่ยวสถานบันเทิงก็เป็นเรื่องปกติ ครับ วิวาทบางคนบอกวิวาทกลางวันก็วิวาทกลางคืนก็วิวาท ขับรถผ่านหน้าก็วิวา ใช่ไหม ท ฮะ มันไม่จำเป็นวิวาทในร้านเหล้าแล้วฮะ ฮะ ไม่จำเป็น ยืนยันที่อาจารย์วิโรจน์พูดนะ อ่ะ นะครับว่า ครับ ผมเคยอยู่ประเทศอังกฤษมาก่อน ถ้าเมาเนี่ยกาดหิ้วเตะออกเลยนะครับ เขาไม่ขายด้วย แล้วเขาหิ้วแล้วเตะออกเพราะเขากลัวว่าจะมีเรื่องวิวาท แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างอื่นเขากลัวคนมาฟ้องว่าสถานที่นี้ไม่ปลอดภัยเขาหิ้วแล้วเตะออกตำรวจรออยู่ข้างหน้า ถ้าคุณขับคุณโดนอีกกระทงหนึ่ง จับเลย คุณจับอีกกระทงหนึ่งเขาก็ต้องตำรวจเขาจะยืนรอหรือกาดหน้าร้านเขาจะยืนรอว่า คนนี้จะเรียกรถกลับบ้านไปหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เรียกรถกลับบ้านทำท่าจะเดินไปหารถเนี่ยกาดเขาก็จะเรียกตำรวจแล้วก็จับอีกรอบหนึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ความปลอดภัยของร้านอย่างเดียว มันคือความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในใช้ท้องถนนใช้ตรงนั้นด้วยครับคือก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเปิดดึกกลางคืนก็ต้องดูว่าความปลอดภัยของคนอื่นเป็นอย่างไรบ้าง ก็คงเป็นระบบที่จะต้องมาเซตด้วย ขอบคุณคุณหมอที่พูดประเด็นนี้นะครับ คือถ้าเขาเห็นว่าคุณจะขึ้นรถเรียกตำรวจมาจับเลยถูกต้องไหมฮะ ครับ ที่อังกฤษถูกต้องไหมครับเพราะ ใช่ เมา ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ของเราก็มีครับเห็นจะขึ้นรถใช่ไหมครับเอามอเตอร์ไซค์มารับครับแล้วไปที่ตู้ ATM ครับแล้วกดตังค์ฮะ ไปทำไมนะครับ ให้เขาครับพอให้เขาเสร็จปุ๊บเปิดประตูขึ้นรถเชิญนะครับบริการดุจญาติมิตรนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เพื่อนผมหลายคนที่ witness ที่เห็น ก็มาเล่าให้ฟัง แต่นี่เราแปลกนะเราต่างจากต่างประเทศนะครับ นี่คือถ้าร้านไหนไม่จ่ายสวย จะมีด่านมาตั้งอยู่หน้าร้าน กดดัน กดดันไม่ให้ลูกค้าเข้าร้าน อีกแบบหนึ่งนะเห็นนะนี่เขาก็มีกลวิธีนะ ทั้งหมดที่เราคุยอยู่เนี่ยนี่เป็นแค่หนึ่งเรื่องนะฮะนี่ที่เราคุยกันเนี่ย4 คนอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ชม แล้วคิดดูแล้วถ้าเป็นหมวดอื่นๆนะที่มีการทุจริตนะฮะผมต้องบอกไอ้คอร์รัปชันทุจริตเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศที่มันไม่มีรัฐบาลชุดไหนแก้ได้เลยอ่ะคุณวิโรจน์ แต่ มาถึงตอนเนี้ยมันทุกข์หย่อมย่ามันทุกข์เนี่ยเราเพิ่งผ่านเหตุการณ์โกงสอบท้องถิ่นซึ่งผมเชื่อว่าท้องถิ่นมันไม่ใช่เพิ่งโกงสอบครั้งนี้นะครับมันอาจจะโกงสอบมาเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วคนที่โกงเข้าไปต้องถอนทุนคืนไหมล่ะ ครับ ถูกต้องไหมฮะ ครับ ถอนทุนคืนมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไงมันก็วนไปแล้วเราก็จะอยู่กันแบบนี้ไงครับ ก็เริ่ม สบายใจ เริ่มต้นด้วยการลงทุน ลงทุน ใช่ครับ ก็ต้อง เอาแน่นอนเนี่ยลงทุนการลงทุนอ่ะ บรรจุเข้าไป 800,000นะฮะ800,000 350,000 ถึง 800,000 แล้วเยียวยานี่ก็เยียวยาไม่ได้ คือมันมืดแปดด้าน แทบจะไม่มี เอาอย่างนี้ ได้เงินเลย ไม่มีคนได้ เอางี้ผมยกตัวอย่างนะเคสกรณี Mountain Bee นะคุณผู้ชมที่เกิดเหตุไฟไหม้เมื่อปี 2565 ใช่ไหม Mountain ครั Bee บที่สัตหีบนะ ครับ ยังมีผู้เสียหายบางคนนะคุณผู้ชมเชื่อไหมตั้งแต่ปี 65 จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับการเยียวยานะครับ Facebook ของคุณนิชาภาวงศ์พักไพบูลย์นะฮะซึ่งเป็นแม่ของร้อยโทพานุพงศ์ที่ท่านเสียชีวิตจากเหตุการณ์ Mountain Bee นะครับออกมาโพสต์ระบายความในใจคุณวิโรจน์ดูฮะคุณหมอดู โพสต์ความในใจนะพี่ทนายเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเบียร์ล่าสุดนะฮะในช่วงหนึ่งคุณแม่ได้บอกว่า ครอบครัวเรายังคงเจ็บปวดเหลือขนานับกับการสูญเสียในครั้งนั้น และคดีที่ศาลยังไม่จบยังไม่ได้รับการเยียวยานะฮะนี่จะ4 ปีแล้วนะฮะนี่จะ4 ปีนะครับยังไม่ได้รับการเยียวยานะครับร้อยโทพานุพงศ์ท่านเสียชีวิตไปนะคุณแม่ยังมาโพสต์อย่างเงี้ยพอเจอเหตุการณ์แบบนี้คือลักษณะคล้ายๆกับที่ลูกท่านต้องจากไปอ่ะยังไม่ได้รับการเยียวยาพี่สายุทธThis is Thailand แล้วมันจะมีอะไรประกันได้ล่ะครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตอีกลักษณะใกล้ๆแบบนี้อีก ใช่ครับ พี่สายุทธบอกโอเคตอนนี้
พอเกิดเหตุปุ๊บตรวจเข้มเลย ผมเห็นเลยใช่ไหมตรวจเข้มเลยตรวจแล้วยังไงต่อครับ ตรวจแล้วจับไหมแล้วปรับไหมแล้วให้เขาแก้ไหม สั่งปิดชั่วค สั่ง ราวห ปิด รือ ไหม เปล่า แก้ไหม ปรับปรุงครับ เอาตรงๆ ถ้าในเขตกรุงเทพมหานครคือใครฮะท่านผู้ว่าเกี่ยวป่ะฮะสำนักงานเขตใช่ท่านผู้ว่าแล้วป่ะฮะ ถ้าเป็นเรื่องใบอนุญาตร้านอาหารก็เป็นเรื่องของสำนักงานเขต แต่ในเรื่องของการขอใบอนุญาตสถานบันเทิงเนี่ยนะครับจะเป็นอำนาจของ ผู้บัญชาการนค ผู้ ร บัญชา บา การ ล ตำรวจนครบาลแต่ถ้าต่างจังหวัดจะเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด อันนี้ต้องแยกดีๆนะฮะ เขาแบ่งกันไว้แบบนั้น เขาแบ่งกันไว้แบบนั้น แบ่งอะไรครับอาจารย์กฎหมายที่เขียน ก็คือ ผู้ว่า เขาก็จำกัดอำนาจของ อ๋อ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นแหละ ตอนนั้นนะไม่ได้ว่าแบ่งเฮ้ยกรุงเทพคุณดูต่างจังหวัด โอ้โห ว่าดูไม่ได้ คือ เป็นที่ผมคิดใช่ไหม เขาอาจจะไม่ได้คิดถึง ไม่ได้คิดแบบนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น แต่ผมได้บอกว่าตำรวจจะไม่รู้ไม่ได้ไงครับ เพราะเขามีสาย ใช่ไหม ตรวจ เพราะว่า มีตรวจ อำนาจในการให้ใบอนุญาตสถานบันเทิงก็คืออยู่ที่ ผู้บัญ พ ชา บ การ ชนนะ ตำ ค รว รั จ บ นครบาล อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม คือวันนี้ผมได้มีโอกาสดูพี่สุภาพซึ่งพี่สุภาพคลี่กระจายเนี่ยท่านเป็นต้องบอกว่าอาวุโสรุ่นใหญ่ในวงการสื่อของเรานะครับอาจารย์สุภาพเนี่ยท่านได้พูดไว้ในรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับนะของไทยรัฐใช่ไหมฮะของไทยรัฐขออนุญาตนะครับ ท่านบอกว่าระบบของประเทศอังกฤษนะฮะท่านบอกว่าการเปิดร้านสาธารณะคือเข้มงวดมาก ผู้จัดการต้องสอบใบอนุญาตอย่างจริงจังและห้ามต่อโต๊ะอาหารชนกันเด็ดขาด เพราะเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นการขวางทางเดิน และเป็นอุปสรรคต่อการอพยพหนีไฟที่อังกฤษ หากฝ่าฝืนจะถูกสั่งปิดร้านทันที ซึ่งตัดภาพมาที่ประเทศไทยครับ เป็นยังไงฮะ อย่าว่าแต่เอาโต๊ะมาขวางเลย ล็อกประตูทางออก ผม ซึ่งอันนี้เสริมจากที่คุณ ครับ คุณหมอพูดในเรื่องของอังกฤษเพราะเคยอยู่อังกฤษถูกต้องไหมฮะ โต๊ะอาหารเลื่อนไม่ได้นะครับ โต๊ะอาหารวางเลเยอร์ยังไงก็ต้องอยู่อย่างนั้นครับของเราเนี่ยถ้าเกิดแบบมากันเยอะนะมาเข็น ชนโต๊ะ กันหน่อยชนโต๊ะยาวๆนี่ขนาดร้านอาหารนะฮะคือถ้าเกิดผับบาร์อะไรเงี้ยก็จะเลื่อนไม่ได้ ส่วนมากเนี่ยผับบาร์คือผับของต่างประเทศความหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกับผับของบ้านเรา ต่างประเทศเนี่ยผับเขาจะเป็นร้านที่อาจจะคนนั่งชิลๆดื่มกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีเปิดเพลงเต้นเขาก็จะส่วนมากโต๊ะเนี่ยมันก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ก็จะเป็นแบบยึดเลยยึดกับพื้นเลยให้ขยับไม่ได้นะครับก็คือนั่งตรงไหนก็นั่งตรงนั้นไม่มีการเปลี่ยนเลเยอร์ ในมุมของนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เวลามอ ครั ง บ คนที่จริงๆ ผมเชื่อว่ามีอย่างที่พี่โรจน์บอกนะ คนอยากจะทำให้มันถูกต้องแหละ แต่ด้วยสถานการณ์หรือด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆ มันถูกบีบให้เขาจำใจจะต้องทำในสิ่งที่เขาไม่อยากจะทำหรือเปล่าไอสถานการณ์ที่มันดูบีบนี้แล้วเราต้องทำตามน้ำไปอย่างเงี้ยคุณหมอ ครับ มันมีหลักวิชาการในการอธิบายไหมเกิดไม่ทำเขาก็อยู่ไม่ได้ เขาต้องทำอ่ะ ครับ ทำยังไง คือเราเชื่อว่าการทำผิดระเบียบผิดกฎหมายเนี่ยมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะครับมันไม่เริ่มจากแบบสิ่งใหญ่โตเลย แต่พอทำสิ่งเล็กๆไปแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีใครจะมาจัดการไม่ได้มีผลกระทบอะไรจากฉันก็เริ่มขยายพฤติกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆพอวันหนึงมันขยายรวมกับการเห็นคนรอบข้างเนี่ยก็ทำเหมือนกัน คนที่ทำธุรกิจแบบเดียวกันก็ทำเหมือนกันเขาก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เขาทำได้ โดยที่เขาอาจจะไม่รู้สึกเท่าเราอาจจะได้ยินเรื่องแบบนี้ว่าเฮ้ยมันทำได้เหรอมันควรทำเหรอควรสนับสนุนระบบที่มันมืดๆแบบนี้เหรอแต่เมื่อเขาทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ปกติของสังคม มีบางท่านบอกว่าชินแล้ว อันเนี้ยครับ เนี่ยมีคนพิมพ์มาว่าชินแล้วคือ สังเกตเขาเรียกว่า desensitization คือเมื่อคุณอยู่กับอะไรบางอย่าง ที่รู้สึกว่ามันรุนแรงหรือยากลำบากเนี่ยผ่านไปสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มชิน เหมือนกับเรื่องเนี้ยครับ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยจากเริ่มซันติก้ามัลเทนบีมาเรื่องเนี่ยครับที่ลาดพร้าวเนี่ยถ้าเราเกิดอีกสัก 2-3 ครั้ง เราก็จะเริ่มชิน ในฐานะที่เป็นผู้เสพสื่อเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ ทั้งที่จริงๆถ้าเกิดถูกไหมถ้าเราไปเจอครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกโอ้โหตอนนั้นซันติก้าผมว่าเป็นข่าวอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ารอบนี้เป็นข่าวไม่ถึงเดือนหรอกเพราะคนก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วก็ชินแล้ว ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งไม่ มันไม่ควรจะชินนะพอชินเสร็จปุ๊บก็มันก็จะอยู่ อันต แบบ ราย เดิม มาก เป็นสถานที่โคจร คุณก็อย่าไปสิ ปัญหาของสาธารณะ กลายมาเป็นความรับผิดชอบส่วนตัวของคนอีกแปลกไหมฮะเนี่ยประเทศเราจะกำลังจะกลายเป็นอย่างเงี้ยทั้งที่เป็นความรับผิดชอบต่อสาธารณะ ฝ่ายรัฐ กลายเป็นเป็นหน้าที่ของรัฐกับการว่าก็อย่าไปสิ ต้องระวังตัวเอง กลายเป็นความรับผิดชอบส่วนตัว แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับตายเมื่อไหร่ก็โทษตัวเอง เจ็บเมื่อไหร่ก็โทษตัวเอง คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง อย่างเนี้ยฮะผมว่ามันไม่ใช่รัฐที่ดีอ่ะ อ๋อ
อ๋อก็ทำเองนี่มึงกรรมตามสนองใช่ก่อนทำอะไรไปไว้ก็โดนอะไรอย่างเงี้ย ไซต์ก่อสร้างถล่มโดนไปยืนแถวนั้นทำไมขับรถผ่านตรงนั้นทำไมใช่ไหมฮะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดหลังๆผมเห็นคอมเมนต์แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องแยกนะครับว่าอะไรเป็นความรับผิดชอบต่อสาธารณะนั่นเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับ ประเทศที่มันการพัฒนาจำกัดอะปัญหาทั้งหมดทั้งมวลจะโทษเข้าไปที่ปัจเจก แล้วเราตั้งคำถามว่าแล้วเราจะมีรัฐไปเพื่ออะไร ผมก็ยังหวังว่าในกรณีนี้พรบหรือกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยสาธารณะเนี่ยฝ่ายการเมืองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือว่าผมว่าสิ่งที่ผมเรียกร้องได้ก็คงจะเป็นพรรคของผมนี่แหละก็คงต้องหาทางในการที่จะแก้ไขกฎหมายและหลายคนจะบอกว่ากฎหมายมันโบราณจริงเหรอไปดาวน์โหลดมาดูครับพรบเนี่ยสถานบันเทิง2509ยังมีคำว่าลองเงงอยู่ในนั้นเลย เต้นรำร้องเงงผมยังไม่รู้ร้องเงงคืออะไร ร้องเงงคืออะไร ก็เป็นการเต้นรำในยุคสมัยนั้นเนาะว่าเนี่ยถ้าเกิดสถานที่ใดจัดให้มีลองเงงเนี่ยถือว่าเป็นสถานบันเทิง อ้าวเพราะฉะนั้นเส้นแบ่งระหว่างร้านอาหารกับสถานบันเทิงคืออะไร คือการเต้นรำนั่นแหละ เต้นได้กับเต้นไม่ได้ ถ้ามีเต้น ถือว่าเป็นสถานบันเทิงอะ ลาน ใช่ เต้น ครับ ลานเต้น แต่ตอนนี้ ลานเต้น ก็เลยตีความว่าอ้าว ฟอร์เต้นนะ ตอนนี้ก็เลยมาเต้นที่โต๊ะไงฮะ เต้นข้าง แต่ โต๊ะ แต่หลักๆ คืออยู่ที่โซนนิ่ง อ่า สาม นะ โซน ผมเชื่อว่าโซนนิ่งอ่ะมันไม่เป็นจริง เพราะเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีในการป้องกันเสียงนะครับไม่ให้ไปสร้างความรำคาญกับสาธารณะได้แล้วดังนั้นเนี่ยผมว่าโซนนิ่งเนี่ยคือปัญหาที่สุดผมที่บอกเข้าศาลจะเอายังไงอ่ะถ้าบังคับใช้กฎหมาย 100% มีได้ยังไงอ่ะแต่ผมระมัดระวังนิดนึงนะเดี๋ยวผู้ประกอบการที่เข้าศาลเขาจะเดือดร้อนเนาะ เพราะเขาเป็นร้านอาหาร ใช่ เป็นร้านอาหารอยู่ แต่ตรงนั้นใกล้วัดด้วยกี่วัดล่ะถูกไหมฮะไหว้พระ9 วัดก็อยู่ตรงนั้นทั้งหมดอ่ะถูกไหมฮะใกล้โรงเรียนไหมก็ใกล้โรงเรียนเต็มไปหมดนะแต่เราต้องยอมรับแล้วครับว่าแต่ถามว่าผู้คนที่อยู่ตรงนั้นหลายคนเขาทำงานที่เข้าสารด้วยเขาผูกพันเป็นวัฒนธรรมตรงนั้น ก็ทำให้ แล้วเขาก็ ถูกต้อง มีความรับผิดชอบ สิ ต่อสาธารณะก็จบก็ทำให้ถูกต้อง แต่กฎหมายที่มีอยู่มันทำไม่ได้ไง ก็โอเคอย่างที่บอก เขาก็ต้องฝืนไง ไปแก้กฎหมาย หรือไปปรับกฎหมายให้มันทันสมัยถูกต้องไหม แล้ว ครับ บังคับใช้อย่างจริงจังเลย ซึ่งถนนข้าวสารก็ถือว่าเป็นอีก destination หนึ่งของชาวต่างชาติเวลา ถูกต้อง มา ซึ่งอันนี้เราเชิดหน้าชูตาแล้วผมก็เคยไปมันก็ดีอะนึกออกไหมฮะ ใช่ เพียงแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นทำให้มันถูกต้องบังคับใช้กฎอะไรก็แล้ว แต่ให้มัน ใช่ครับ ให้มันดีที่สุดที่สายหยุด มันก็ได้แค่นี้ ครับ เท่านั้นเอง เดี๋ยวก็จะลืมกันไป พอข้าวหมดแล้วก็เขาก็ไปโฟกัสไปตรวจสอบเรื่องอื่นต่ออีก งั้นผมขออนุญาตหยิบยกที่พี่สายหยุดพูดก่อนหน้านี้ บอกว่าอยากจะให้ดำเนินการกับ ผม ภา คิ ค ด รั ว่า ฐ ภาครัฐฮะใช่ ส่วนห ค นึ่ รับ งถูกต้องไหมฮะผมถามถ้าอย่างนี้ใครต้องเป็นคนดำเนินการฮะก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบรวมตัวกันเป็น class action หรืออะไรยังไง ผมไม่แน่ใจทำได้ไหมฮะทำยังไง ไม่ผมคิดว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่านะครับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาละเลย ปล่อยปละละเลยเนี่ยจนให้มันเกิดเหตุในครั้งเนี้ยเขาก็ต้องมีส่วนรับผิดบ้าง ก็ต้องฟ้องไปใช่ไหมไอ้ตั้งแต่คนตรวจตั้งแต่สำนักงานเขตตรวจการใช้อาคาร ฟ้องไปที่กทมฮะซึ่งเป็นนิติบุคคลเนี่ยให้รับผิดในฐานที่เขาละเลย แล้วมันทำให้เกิดความเสียหายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถ้ามีการตรวจเนี่ยมาเห็นว่าเขาเปิดผิดประเภท เปิดเกินเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะก็ต้องฟ้องขึ้นไปให้เป็นบรรทัดฐาน แต่ปัญหาของเราคือหน่วยงานรัฐ จะออกมาฟ้องรัฐด้วยกันมันแทบจะไม่มีมันก็ต้องมีเอกชนเนี่ยคือผู้ ก็คือผู้ที่ได้รับความเสียหายที่ไปฟ้องเขา ใช่ฮะก็ต้องฟ้องเข้าไปคือแยกส่วนกับเรื่องเจ้าของร้านต้องรับผิด นี่คือฟ้องอาญาหรือฟ้องแพ่งหรือ ผมคิดว่าฟ้องแพ่งฮะต้องเป็นฟ้องแพ่งให้เขาชดใช้เยียวยา ถ้าอาญาเนี่ยผมคิดว่ามันต้องได้ความว่าเจ้าที่เนี่ยเขาประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้ไปเที่ยวเนี่ยถึงแก่ความตาย หรือมีเจตนา หรือเจตนาเนี่ยเขาก็ ซึ่งก็ชี้ยาก ก็คงลำบากได้เขาประมาทไหมล่ะเช่นพี่ทินบอกเพิ่งไปตรวจมาเดินเมษาเขาบอกเฮ้ยเขาตรวจแล้วมันใช้ได้หมดแต่นะฮะผ่านมาเพิ่ง2 เดือนเองบันไดหนีไฟซึ่งเขาเขียนไว้ชัดต้องพักด้านเดียวนะตามพรบควบคุมอาคารพักอย่างเดียวเท่านั้นห้ามใส่ลูกบิดมันก็ใส่ลูกบิดแล้วก็ใส่ก่อนอีก แล้วไอ้ที่ว่าตามข่าวนี้นะที่มีตั้งไอ้ขายลูกอมขายอะไรเนี่ยไอ้เจ้าของร้านเนี่ยมันต้องร่วมรับผิดด้วยไหมล่ะมันเอามาตั้งขวางทางที่คนเขาจะเดินออกเดินเข้าอย่างเงี้ยแล้วตอนเจ้าที่ไปตรวจนะเป็นลูกบิดแล้วเป็นที่พักล่ะไอ้บันไดหนีไฟที่ทำไอ้ทางประตูหนีไฟเลยพวกนี้ครับซึ่งมันก็ มันยังไม่ชัดเจนเลยว่าเป็นประตูหนีไฟจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไม่รู้มีหรือเปล่า เพราะเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ที่กู้ภัยมาเขาบอกเขาเข้าไปเดินดูนะโทษนะฮะคุณผู้ชมไหนๆเดี๋ยวน้องบอกว่าเฮ้ยไม่เอามาใช้มั้งเลยนี่เราอัปเกรดใหม่นี่ผมขออนุญาตนะฮะอันนี้คือถนนลาดพร้าวนะครับนี่คือประตูที่มีไฟพ่นออกมา ประตู ที่คุณการถ่ายไว้ได้ที่พ่นแบบแรงๆเลยอะ ฟูด คือตรงนี้ อ่า พืดเพราะคุณกังเขาอยู่แถวนี้ เอา แล้วเขา ก่อน วิ่งออกมาเสร็จปุ๊บ ใกล้ แค่ออกมาแป๊บเดียว
คนที่สอบปื้มไหม้เลย พุ่งออกมาปื้นแล้วก็อีกท่านหนึ่งจะอยู่แถวประมาณตรงนี้ที่เพ่ยคุณเพ่ยอยู่ตรงนี้แหละครับคือจุดที่เป็นห้องน้ำ ที่คนตายเยอะ ที่คนหมดสติอันนี้ตอนนั้นคือกู้ภัยเขาจะไม่เรียกว่าแต่เขาจะหมดสติ แต่แน่นอนแหละก็คือกองอยู่ตรงนี้ประมาณ 7-8 คนเลยนะคุณวิโรจน์ตรงแถวๆห้องน้ำซึ่งมันมีประตูอยู่นะฮะตรงนี้ ครับ กู้ภัยเป็นคนบอกเองนะครับว่าการมองหาประตูตรงนี้ออก ดูยากมากเพราะมันมืดไปหมดเลยอาจจะเป็นการทาสีมืดไปหมดเลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำ กลืนไปหมด มันมืดมันกลืนไปหมด มันเล็กมันกลืนไปหมด แล้วก็ที่บอกว่าสันนิษฐานว่าอาจจะมีการตั้งโต๊ะขายลูกอมหรือเปล่าเพราะปกติหน้าห้องน้ำส่วนมากมันก็จะชอบตั้งขายลูกอมใช่ไหมล่ะ อมแป้ง นะเดินมา อพริก นะตรงนี้เพื่อให้คนที่มาเข้าห้องน้ำซื้อลูกอมไปเผื่อไปคุยกับสาวในป่าจะได้ไม่เหม็นอะไรก็ว่าไปตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยจุดเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามเขากู้ภัยก็ไม่กล้ายืนยันกับผมนะผมถามว่ามีป้ายไหมมีอะไรไหมเขาไม่กล้ายืนยันเพราะมันหลังเกิดเหตุแล้วถูกต้องไหมครับไม่เป็นไรก็ต้องไปตรวจสอบอะครับส่วนตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ หลังเวที ตรงนี้คือหลังไอ้ห้องครัว ซึ่ง หลังครัว คนที่มาเที่ยวทั่วไปไม่รู้ด้วยซ้ำมีประตูข้างหลังเพราะมันเป็นทางเข้าออกสำหรับพนักงาน เท่านั้น แล้วมันติดป้ายด้วยว่าห้ามใช้ใช่ไหมเฉพาะเจ้าหน้าที่พนักงานมันอีกมุมหนึ่งนี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำหญิงนี่คุณผู้ชมดูห้องน้ำหญิงแล้วเดินมานี่ท่านนายกเดินมาปึ้งแล้วมันมีประตูอยู่ด้านหลังใช่ป่ะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะฮะดูตามภาพท่านนายกเดินไป มันไปถึงข้างหลังป่ะไปถึงทางออกเลยป่ะนี่นายกเดินกลับเพราะฉะนั้นประตูเขาจะอยู่หลังนายกนะมีนี่ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง เพราะฉะนั้นประตูนั้นนะซ้ายมือป่ะใช่ไหมพี่ที่ใส่หมวกสีเขียวๆข้างในสุดอะเสื้อแดงอะแล้วประตูหน้าตรงนั้นนั่นคือประตูออกป่ะเนี่ยผมถามนิดนึง โอ้โหลึกลับ เนี่ยประตูออกเนี่ย ลึกลับ ผมถาม มันต้องเดินทะลุมานี่ด้วยไงพี่ต้องจังหวะ ผมถึงถามว่าชัดไหม ไม่ผมว่ามันไม่น่าจะเป็น มันชัดหมายถึงว่ามันชัดไหมว่าเป็นทางออก ยากมากต้องทะลุ ถูกไหม ห้องน้ำก่อนมันน่าจะอยู่ ถูกไหม ระดับสายขวามากกว่า ซึ่งเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราไม่ได้เห็นสถานที่จริง แต่คำถามคือลักษณะแบบนี้มันทำให้คนมาออนในห้องน้ำเพราะเขาไม่เห็นเขาไม่รู้เขาไม่ออกเขาออกไม่ได้ คือตอนนี้มันมีข่าวอีกอันหนึ่งคือบอกว่าล็อกประตู เพื่อรอเก็บเงิน ล็อก2 ชั้นนี่หาประตูเนี่ยซึ่งเป็นประตูลูกบิดนะใช่ไหมก่อนที่นายกเปิดนิดนึงนะคุณผู้ชมดูนิดนึง ห้องน้ำ พี่วิโรจน์ดูทนายสายหยุดนี่ประตูอะไรเห็นไหมมีลูกบิดไหมเนี่ยนี่มีลูกบิดนี่ใช่ลูกบิดป่ะใช่ป่ะผมมองไม่ชัดโทษที ใช่ครับเป็นประตู ถ้าตามรายงานข่าวเป็นประตูลูกบิดบานแค่เนี้ยผมถามจริงๆเหอะถ้าสมมติพี่วิโรจน์กับผมเรา3 คนคุณหมอเราอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วเราแบบพยายามจะวิ่งหนีแล้วถ้าสมมติไปเจอประตูแบบเนี้ยแล้วเรากำลังจะตายเราพังไหมเราทำทุกวิถีทางเพื่อพังใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ แต่มันกลับตัวไม่ได้แล้วครับนึ ใช่ กภาพนะเพราะมืดสนิทคนก็เดินตามๆกันมา คนไม่รู้ไง ผมถึงบอกว่าไปถึงตรงนี้มันไม่เห็นว่ามันมีประ แล้ว ตู พอเปิดไม่ได้ ก็นี่ไง เรียบร้อยเลย แล้วคนกองตรงห้องน้ำเยอะมาก เพราะผมไม่รู้นะด้วยความเคารพผมไม่ได้อยู่เหตุการณ์แต่ผมกำลังพยายามจินตนาการภาพตามว่า มันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้มีประตู เพราะมันมืดพอมันเกิดเหตุเนี่ยคนก็เลยไปออนในห้องน้ำเนี่ยผมถามจริงๆมองไป เป็นห้อง อันนี้ เลย มีไฟนะมีไฟกู้ภัยเห็นไหมมันถึงเห็นไงแต่นึกภาพกลางคืนมืด ใช่แล้วมืดสนิทไฟดับ มืดส หม นิ ด ท ก็เดินตามๆกันไป แล้วมีควันด้วยแล้วจะรู้ไหมตรงนี้มีประตู แล้วพอสุดท้ายเป็นทางตันคนแรกก็ออกมาไม่ได้ละคนต่อไปก็ดันเข้ามาเรื่อย พอไม่ได้คิดว่ามีประตูเขาก็ไปเลยออนในห้องน้ำไง ใช่ครับเพราะประตูกว่ามันเป็นห้องน้ำก่อน ๆแล้วก็ส่วนใหญ่ผมเข้าใจว่าที่หมดสติและนำไปซึ่งการเสียชีวิตก็คือไอตัวโพลียูริเทนพอติดไฟมันเกิดควันดำๆใช่ไหมก็เจอพวกแก๊สไดออกซินเจอแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์ซึ่งดมไม่กี่นาทีก็หมดสติแล้วครับ กู้ภัยที่มาเมื่อวานนี้นะที่มารายการนะคุณมีนก็บอกกับเรานะครับบอกว่าจริงๆจากประตูบานเนี้ยห่างไปประมาณสักก่อนหน้านี้ประมาณสัก3 เมตรเองคนไปออยแถวนั้น ไม่รู้ชัดเจน แล้วผมถามว่านี่คือประตูแน่นหนาไหม ไม่นะ พี่สายหยุดดูจากสายตานี่คือประตูแบบโอ้โหแน่นหนาเป็นแบบประตูแบงค์ไหมประตูธนาคาร ไม่ ที่เรา ไม่ ซีลเป็นเหล็กที่แบบโอ้โหผมถามว่า ไม่เลย ถ้าสมมติเกิดคนรู้สมมติอย่างพวกเรารู้ว่าเฮ้ยมันมี กระทีบก็ หรอ พัง เราก็พยายามทำ กระแทก ทุกอย่าง ครับ เพื่อถีบให้มันออกไปไง ใช่เท่าที่ ถูกไหม ไปใช่ ไม่แน่ใจว่าถ้าผมไปอยู่ในเหตุการณ์นี้ผมจะเห็นหรือเปล่า นี่ไง ผมเข้าใจ ปัญ ว่า หาคือไม่เห็น ประตูหนีไฟน่าจะต้องสีแดงหรือเปล่า มัน ปกติ มันจะต้องเป็นมือคาด มัน ที่ เป็น ดันแบบตาม ใช่ คอนโด แล้วก็ คือปกติเขาเป็นมือที่แบบ สัญลักษณ์ กดปุ๊บ เป็นมือ หรือว่า คาดยาว หรือว่าถ้าตัวดันปุ๊บมันจะออกไปเล ออกเลย ยฝั่งเดียว ก็มีป้ายด้วย ใช่ใช่ มี ครับ ป้าย ป้ายสีเขียว ไฟเขียวๆแล้วเป็นไฟ ๆประตูสีแดง เป็นป้ายสะท้อนแสง ๆครับ คือประตูหนีไฟเนี่ยเป็นทางวิศวกรรมจะออกแบบว่า ถ้าตัวเดินไปชนมันจะเปิดทัน เปิด ที เอง เพราะว่ามันจะเป็นไอ
ตัว เป็นคลิป คลาดใช่ไหมครับ คลิป เป็น ครับ ตัวคลาดมันจะเป็นกรแบบคลาด ครับ คือตัวแค่ไปชนอ่ะคอนแทคมันจะเป็นคอนแทคสวิตช์ปุ๊บมันจะออกไปเลย ฟังเดียวด้วยเปิดฟังใน ใช่ปั้งแล้วออกเลยนี่มันก็เลยเกิดคำถามมากมายนะครับ ว่าแล้วตกลงประตูหนีไฟตรงเนี้ยที่เขาอ้างว่าเป็นหนีไฟนะมันได้มาตรฐานหรือเปล่าวะใช่ไหมคุณหมอพี่สายหยุด มันเหมือนประตูห้องธรรมดา ก็ใช่ไง แล้วผมถามว่า ลักษณะเป็นวงกบธรรมดาด้วย จากข้อมูลที่จากเขตจตุจักรออกมาบอกว่า มีการไปตรวจเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง แล้วไม่มีปัญหา ผมถามว่าการตรวจอะครับด้วยความเคารพท่านผมไม่รู้ว่าท่านตรวจ ยังไง ทุกโซนอย่างนี้หรือเปล่า แล้วมีการถ่ายภาพหรือเปล่า สมมุติเกิดท่านตรวจตอนที่ท่านตรวจแล้วมันมีป้ายทุกอย่างครบ แล้วพอท่านตรวจเสร็จแล้วออกไปเขาดึงป้ายออก ก็เป็นได้นะถูกไหมมันเป็นได้ทุกอย่างไง หรือว่า นนี้ผมมองโลกในแง่ หรื ดี ว่า นะ เจอเหตุการณ์เอาเหล้ามาขวดไม่ตรวจก็ได้ อืมแล้วต้องมีป้ายเหลืองแสงด้วยนะครับพี่ไม่ใช่ป้าย ใช่ครับ คือตามข้อบังคับต้องเป็นป้ายเหลืองแสง ป้ายเหลื ด้ อ วย งแสง ซึ่งเราก็ไม่รู้ไง มีไฟฉุกเฉิน ต้องมีป้ายเหลืองแสงด้วย ว่าตกลงมีการตรวจจริงหรือไม่อย่างไรแล้วผ่านมาได้ยังไง ตรวจกับใคร ตรวจกับใคร แล้วใครเป็นคนตรวจโทษนั้น ใครนำตรวจ พี่วิโรธ ใครตรวจบ้าง การตรวจแบบเนี้ยใครเป็นคนตรวจแล้วว่าผ่านไม่ผ่าน จริงๆมีการตรวจของสำนักงานเขตส่วนหนึ่งพรบควบคุมอาคารก็มีการตรวจโดยผู้ตรวจสอบอาคารด้วย ตรวจทุกปี แล้วก็ 5 ปีมีการตรวจใหญ่ก็ต้องเอามาดูให้หมดนะครับ ว่ามีการตรวจโดยผู้ตรวจสอบอาคารไหมตามพรบควบคุมอาคาร 2522 หรือเปล่า ซึ่งผมเห็นด้วยกับทนายสายหยุดอย่างมากนะครับ ก็คือว่าก็ต้องฟ้องหมู่ครับแล้วก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งครับ ครับ เพราะถ้าละเลยจริง ประมาทจริง ไม่เอาการเอางานจริง กทม หรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องจะได้กันงบประมาณมาชดเชยเยียวยา ไม่งั้นยังหาช่องทางในการชดเชยเยียวยาไม่ได้เลย แล้วก็ไปหักเงินเดือนผู้เกี่ยวข้องเอา แล้วก็ไปฟ้องเรียกแพ่งเขาเรียกว่าฟ้องไล่เบี้ยต่อ ครับ คุณหมอครับ ครับ คุณติ๊กเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในนักร้องวงทศกัณฐ์เขาบอกสภาพจิตใจย่ำแย่มากเลยนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าอาจจะไม่กลับมาร้องเพลงอีกหรือทำอาชีพนักดนตรีอีกแล้ว เพราะว่าอะไรครับพอเห็นเวทีแต่ละครั้งที่จะต้องขึ้นเล่นเนี่ยหรือแค่เห็นเวทีมันทำให้ภาพมันกลับมาเลย ก็คือเพื่อนร่วมวงที่เหมือนมาเสียชีวิตแทนเขาเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาลงมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วเขาเห็นแล้วมันไอ้แบบนี้เราจะในทางจิตวิทยาสภาวะแบบนี้เราเรียกว่าอะไรยังไง แล้วก็สามารถทำอะไรได้เพื่อที่จะบรรเทาอาการตรงนี้ครับ ก็สิ่งที่เป็นอยู่ครับก็อาจจะเป็นได้หลายอย่างมากๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องติดตามว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นโรคเครียดภายหลังพยันตรายหรือเปล่านะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า acute stress ซึ่งก็จะมีได้ครับหลายคนก็จะมีอาการตั้งแต่เช่น การมีภาพซ้ำๆที่เกิดขึ้นเข้ามาในหัวแบบตอนจะนอนอย่างเงี้ยครับก็มีภาพแวบเข้ามาแบบว่าโอ้เห็นเหมือนได้กลิ่นควันทั้งที่ไม่มีควันอยู่ตรงนั้น ได้เห็นแสงไฟโผล่เข้ามา บางคนอาจจะมีหลบหนีไปเลยซึ่งอันเนี้ยดูเหมือนว่าเขาจะเป็นแบบ avoidance ก็คือฉันไม่อยากไปละเดินผ่านก็ไม่กล้าไป เดินผ่านผับไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ก็ไม่เอาอยู่ดี ไม่กล้าขึ้นเวทีนะครับบางคนอาจจะมีเขาเรียกว่า arousal ก็คือถูกกระตุ้น บางคนนี่คือเห็นเหตุไฟอยู่ในเหตุไฟไหม้เนี่ยพอตัวเองไปเปิดแก๊สเนี่ยภาพแวบเข้ามาเลยว่าอุ้ยไฟเล็กๆแค่นี้หรือจุดไม่ขีดเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น สุดท้ายก็อาจจะมีอารมณ์เชิงลบอย่างที่เป็นอยู่รู้สึกเศร้ารู้สึกไม่อยากกินไม่อยากทำอะไร ตรงเนี้ยเป็นอาการที่เข้าใจได้ในเบื้องต้น แต่ถ้ามีอาการแบบเนี้ยไปสักระยะหนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องปรึกษาแพทย์ แล้วจริงๆนักดนตรีเนี่ยจะเห็นว่าในช่วงเนี้ยมีนักดนตรีหลายวงเหมือนกันนะที่ออกมาพูดบอกว่าจริง ๆ นักดนตรีใช้อาชีพทำอาชีพของเขาอยู่ในความเสี่ยง เพราะเขาก็เห็นเหมือนกันว่าสถานที่หลายๆสถานที่เนี่ยไม่ปลอดภัยกับตัวเขา แล้วก็มันจะส่งผลแล้วครับตอนนี้นอกจากตัวเขาเองเนี่ยมันยังจะส่งผลต่อคนที่ประกอบอาชีพเดียวกัน รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าฉันไปเนี่ยฉันจะปลอดภัยหรือเปล่า ส่วนของนักร้องในวงเนี่ยผมคิดว่าต้องใช้เวลาเยียวยาอย่างมาก ซึ่งยังไงทีมกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็ตอนนี้ก็ลงไปประกบนะครับใช้ทีม MCAT ลงไปประกบคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเพื่อต้องเยียวยาเนี่ยเยียวยาเรื่องเงินทองเนี่ยบางทีแป๊บเดียวเสร็จแต่เยียวยาเรื่องจิตใจเนี่ยบางที 3-4 ปีดูจากกรณีของMountain Bee อะครับครอบครัวยังเศร้าอยู่เลยครับผ่านมา 4-5 ปีเราบางทีลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่คนที่อยู่เหตุการณ์ตรงนั้น คนที่ครอบครัวที่เขาสูญเสียไปเนี่ยเขายังผ่านเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เลยครับเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมต่อชีวิตเขาไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็พูดถึงแม่น้องเมยหน่อย 9 ปีแล้วนะฮะแม่น้องเมยทหารที่เสียชีวิตแม่เขายังจนสุดท้ายออกมาร้องให้คุณรังสิมันต์โรมช่วย
ดูนะครับ หรืออย่างกรณีน้องการ์ตูนนะครับที่คุณพ่อเอาตัวเข้าบังแล้วก็คุณพ่อเสียชีวิตแล้วน้องเขาก็ ฮะ ทุพพลภาพเนี่ยทั้งที่ขายสเต็กอยู่ดีๆอย่างเงี้ยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้สังคมมีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการปรากฏตัวของบุคคลท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือเป็นไวรัลมากแล้วก็คนตั้งคำถามมากเลยนะครับก็คือชายที่สวมชุดทหารเต็มยศลงพื้นที่นะฮะเดินประกบข้างกายท่านนายกอนุทินเลยนะฮะแล้วเหมือนไปพูดคุยให้ข้อมูลนะครับให้ข้อมูลกับท่านนายกด้วยนะครับแล้วก็พูดถึงว่าสาเหตุที่ร้านปิดประตูหนีไฟเอาไว้เนี่ยคนเนี้ยฮะนะเนื่องจากว่าเขากลัวลูกค้าไม่จ่ายตังค์แล้วออกทางนี้ไปย้อนฟังเขาหน่อยฮะ เขากลัวลูกค้าไม่จ่ายตังค์แล้วออกอย่างนี้ครับถูกไหมครับใช่ไหมสังเกตเห็นด้านวิเคราะห์เองนะด้านบนเนี่ยคือเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าออกไม่ได้ปุ๊บเมาเสร็จออกคุณไม่จ่ายตังค์แล้วลงกรไว้2 ตัวล็อกไว้เลยครับควันลอยขึ้นหมดทั้งระบบคุมทางออกมองไม่เห็นไม่มีป้ายออกได้แต่ไม่มีป้าย คนนี้เขาเรียกว่าคุณนัทนะฮะจากการตรวจสอบของทีมงานนะฮะก็ไปพบว่าชายคนนี้เคยลงสมัครเลือกตั้งสกเขตพญาไทนะครับในนามของผู้สมัครอิสระนะครับและยังเคยฝึกร่วมผสมนะฮะคอปาโกนะฮะของสหรัฐอเมริกาที่มาผสมมาฝึกร่วมกับเราประเทศไทยนะฮะสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเอาแหละเพื่อเคลียร์ให้มันครบทุกประเด็นนะเราพูดกันทุกประเด็นเลยนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในประเด็นที่สังคมสงสัยอย่างมากคุณผู้ชมครับวันนี้โฟนอินเข้ามาแล้วนะครับว่าที่ร้อยโทชิตพงศ์ขัตตพงศ์นะอยู่ในสายกับเรานะครับคุณนัทครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จินครับครับคุณนัทขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการโถไม่เถียงเอาประเด็นหลักๆเลยนะฮะ2-3 คำถามเอาชัดๆเลยนะฮะคุณนัทชาวเน็ตเขาสงสัยโซเชียลเขาสงสัยเหลือเกินนะครับสรุปแล้วคุณนัทเป็นใครยังไงฮะแล้วไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้นได้ยังไงและไปยืนข้างกายนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรฮะครับผมไปในนามของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเขตพญาไทครับซึ่งผมเป็นกรรมการอยู่ที่อปพลพญาไทนี่แหละครับผมต้องการที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยภายในครับเพราะว่าสโลแกนในการหาเสียงผมเนี่ยมันเป็นสโลแกนที่ทุกวินาทีนะครับมันคือชีวิตของคนผู้ประสบภัยเลยโอเคเพราะฉะนั้นและโทษนะฮะคุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกู้ภัยหรือไม่อย่างไรครับผมไปฝึกอบรมหลักสูตรอาคารสูงดับเพลิงอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่และอาคารที่พักอาศัยของกรุงเทพมหานครโดยอบรมโดยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครที่โรงเรียนฝึกอบรมจัดการภัยอัปเปอร์ครับโอเคอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรแผนเผชิญเหตุนะครับฝึกที่อัปเปอร์เช่นกันแล้วก็แม่งานเป็นสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับโอเคเพราะฉะนั้นมีผ่านการฝึกอบรมมาถูกต้องไหมฮะถูกต้องครับอันนี้มีประกาศชัดเจนครับมีหลักฐานเนี่ยหลักฐานสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครมีใบเซอร์ด้วยเนาะได้ผ่านการฝึกอบรมนะฮะโอเคอย่างนี้โทษนะครับคุณเข้าไปประชิดตัวท่านนายกได้เลยเอาแต่ละคนก็จะเข้าไปถ้าไม่ใช่ท่านเดินมาเองนะนึกออกป่ะถ้าท่านเดินมาเองมาคุยมาอีกเรื่องนึงคุณสามารถเข้าไปประชิดตัวแล้วให้ข้อมูลท่านนายกขนาดนี้ได้เลยโทษนะฮะไม่มีทีมรปภหรือทีมการ์ดเขามาถามมีไหมมีมาถามคุณว่าคุณคือใครอะไรยังไงทีมการ์ดเขาก็ทำหน้าที่ของเขาครับส่วนผมเองผมก็ทำหน้าที่ในส่วนของอปพลเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีคือผู้อำนวยการศูนย์ของประเทศนะครับฉะนั้นผมเองผมก็ได้โอกาสที่ดีที่ผมจะไปนำเสนอหรือว่าแสดงความคิดเห็นให้กับท่านนายกทราบครับว่าประมาณตรงเนี้ยที่เขาล็อกอาจจะล็อกเพราะเหตุอะไรแล้วผมอยากจะให้มีการเชื่อมต่อระบบปลดล็อกครับกับไฟอะลามถ้าไฟอะลามทำงานปุ๊บมันจะได้ปลดล็อกเลยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับโอเคตอนนี้มันกลายเป็นว่ามีคนตั้งข้อสงสัยว่าข้อมูลที่คุณให้ท่านนายกไปครับอาจจะเป็นข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องซะทีเดียวครับทำไมถึงตัดสินใจให้ข้อมูลเหล่านั้นออกไปครับมันกลายเป็นแบบข้อมูลมันผิดนะครับคืออันนี้ผมถ้าเกิดยังไงเนี่ยอันนี้ผมต้องกราบขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าที่ผมจะพูดอยู่ในคลิปตลอดว่าอันนี้มันเป็นข้อสันนิษฐานหรือว่าเป็นเฉพาะส่วนตัวผมคิดนะว่าน่าจะเป็นเพราะอย่างนี้ที่ว่าไม่เปิดล็อกเพราะว่ากลัวลูกค้าไม่ได้จ่ายตังค์หรือเมาแล้วไม่จ่ายตังค์ออกข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคเราก็ต้องตั้งข้อสันนิษฐานฉะนั้นในการที่รับฟังเสียงผมเสียงหนึ่งแล้วก็นำไปวิเคราะห์เนี่ยมันก็แล้วอยู่ที่ท่านซึ่งท่านเป็นผู้บริหารประเทศฉะนั้น
ท่านจะนำไปใช้หรือไม่ใช้ก็ตามครับ โอเคอ่ะได้ครับนิดเดียวครับคุณนัทปกติเวลาลงพื้นที่บ่อยไหมฮะเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรก็ลงพื้นที่บ่อยไหม ไปบ่อยครับ แต่ผมจะไม่ได้ใส่ชุดนั้นนะครับ100 วันพันปีจะใส่ทีงครับ อันนี้คุณใส่เต็มมากเลยจะถามพอดีเลยว่าปกติเวลาลงเหตุวอ4แล้วพวกนี้คือใส่ขนาดนี้เลยป่ะฮะ ไม่ครับผมก็ใส่ชุดโปโลเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมีเสื้อกั๊กอปพรอยู่ แต่วันนั้นน่ะผมไปงานบีบีกันที่เซียรังสิตกับน้องราชาโนสทนี่แหละ นัดกันไว้ก็ไปยิงด้วยกันนะ แล้วผมก็ไปน้องเขาก็กลับที่บ้านเขากลับก่อนผมก็กลับสัก2-3 ทุ่มแล้วผมก็ไปทานข้าวกับกลุ่มพี่ๆแล้วเราก็ไปคุยเรื่องสัพเพเหระกันจนกระทั่งผมเห็นไลน์ครับของอปพรเขตพญาไทแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ซอยลาดพร้าว1 โอเคยังไม่เท่าไหร่มีผู้ติดค้างจำนวนมากผมเลยรีบลุกและขออนุญาตพี่ๆเข้าไปและชุดที่ผมมั่นใจว่าปลอดภัยที่สุดนะครับตอนที่กินข้าวผมเดือดเสื้อยืดอย่างเดียวนะครับแต่ตอนที่ไปถึงปุ๊บเนี่ยผมก็เอากลับมาใส่ใหม่ชุดบีบีกัน เพราะว่าในสนามมันป้องกันผมได้อะถ้าเกิดว่ามาตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าอะไรถล่มใส่ผมหรือว่ามันมีอะไรสามารถป้องกันผมได้เช่นกันครับโอเคสามารถเซฟตี้ตัวผมได้โอ้มันพอดีเลยนะจังหวะได้พอดีเลยนะแต่งชุดบีบีกันพอดีเลยมาลงพื้นที่ปั๊บพอดีเลยโอ้ดีเลยครับแต่วันเมื่อต้นเดือนก็มีเหตุเพลิงไหม้อินธรรมระ27ผมก็ใส่ชุดโปโลไปนะครับโอเคครับรับทราบครับคุณรู้ไหมว่าท่านนายกอนุทินพูดถึงคุณอย่างไรเมื่อสักครู่สัมภาษณ์อีกรายการหนึ่งได้ฟังคร่าวๆอยู่ครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมทวนให้นะท่านนายกอนุทินพูดถึงกรณีที่มีชายแต่งกายคล้ายทหารเดินประกบระหว่างที่ท่านลงพื้นที่เหตุไฟไหม้โรงเบียร์นี่นะครับท่านนายกบอกว่าในที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่อยู่เยอะแยะตนเองไม่เห็นบุคคลดังกล่าวพร้อมย้อนถามนักข่าวว่าแล้วเขามาให้ข้อมูลในฐานะอะไรใช่เจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าตนก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ตนก็โอเคแต่ผิดกฎหมายหรือไม่ตนไม่รู้และการแต่งกายเครื่องแบบมีพรบรองรับหรือไม่ตนก็ไม่รู้เพราะตนก็ไม่ได้เห็นท่านนายกพูดแบบนี้นะฮะครับโอเคได้ครับโอเคคุณนัทไม่เป็นไรถ้าเรามีจิตใจเจตนาที่ดีก็นะครับอนุโมทนาบุญนะฮะครับคุณนัทครับขอบคุณมากนะครับคุณนัทขอบคุณมากเช่นกันครับพี่ทินครับพี่ทินนะครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับโอเคเคลียร์ไหมประเด็นนี้เคลียร์นะแสดงว่าเขาผ่านการฝึกอบรมมาครับอปพรส่วนจะมีหน้าที่ตรงนั้นหรือเปล่าเขาไปได้หรือเปล่าอะไรยังไงผมไม่รู้ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อีกเรื่องนึงให้เขาไปนั้นนะแต่เขาฝึกอบรมมาส่วนการให้ข้อมูลเขาก็ขอโทษแล้วนะถ้าเราขอโทษก็อยู่ที่ท่านนายกแล้วฮะแล้วก็สังคมว่าจะว่าอย่างไรถ้าเขาขอโทษแบบจริงใจแต่เขาพูดว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะเขาพูดเป็นความเห็นส่วนตัวเป็นความเห็นส่วนตัวใช่เขาพูดอยู่โอเคใช่รู้สึกจะมีไหมคลิปเขาพูดอยู่ใช่เขาคลิปเป็นความโอเคถ้าอย่างนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยต้องความส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตในช่วงจังหวะนี้คุณผู้ชมครับขอมอบนะครับเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินนะครับขออนุญาตให้คุณหมอครับนี่นะครับคุณบิเรอร์โอเคครับขอบคุณครับเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีและบิเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา9-60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับคุณผู้ชมครับโหวตกันเข้ามานะฮะตอนนี้ 2,500 โหวตแล้วขออีกหน่อยนะครับสัก 2,700 ได้ไหมฮะนี่นะครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถมอบให้ท่านละ1 แพ็คนะครับขอบคุณมากๆนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับคุณผู้ชมบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับวิ่งซึ่งอันเฉียนขอบคุณมากๆครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแบบแพ็ค
และยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทิพรสครับใครที่เป็นทาสแมวนะครับคุณหมอเป็นทาสแมวหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่พี่สายหยุดเลี้ยงแมวป่ะ ไม่ได้เลี้ยงครับ อ๋อเหรอครับ เลี้ยงแต่หมา เลี้ยงแมวป่ะ บ้านแม่เลี้ยง เอาบ้านแม่เลี้ยงลองอันนี้นะฮะ ทั้งหมาทั้งแมว เพราะการเลือกอาหารแมวสักมื้อไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่วันนี้ทำให้ง่ายครับเราขอแนะนำครับอาหารแมวเหมียวเหมียวครับมีอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์นะครับสารอาหารครบถ้วนและสมดุลนะฮะถูกใจเหมียวให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้หาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนี่คืออาหารแมวเหมียวเหมียวนะครับขอบคุณมากๆครับผมเข้าใจว่าอร่อยนะฮะยังไม่เคยลองแต่ว่าเข้าใจว่าอร่อย เหมียว เข้าใจว่าอร่อยเขารับประกันนะแน่นอนเขาต้องมีอะไร R&D testing ใช่ไหมนี่ซูเปอร์ฟู้ดนะรสไก่นี่รสไก่นะครับสำหรับแมวเหมียวแมวตัวโตนะฮะนี่มีครบเลยโอเมก้าวิตามิน E นะพรีไบโอติกด้วยนะครับเหมียวเหมียวครับขอบคุณเหมียวเหมียวนะครับที่อยู่เคียงข้างผมไม่เถียงนะครับต่อกันที่เพราะห้องน้ำที่ดีนะครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับแอปซิโรโนครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วยแอปซิโรโนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com thailandpostmart.com อันนี้เข้ามาที่ร้านไทยดีเทอร์จังช็อปนะครับขอบคุณมากๆนะครับ thailandpostmart.com นะครับมอบแอปซิโรโนนะครับให้กับทั้ง 3 ท่านเลยนะครับพี่วิโรจน์ไม่ต้องห่วงครับไม่ถึง 3,000 บาททั้งหมดนี้ครับอาจารย์หมอครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ วันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุด BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่ทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่แสนง่ายครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook นะฮะใน Facebook นะ Tero Digital ครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่คือ BrainTech Tri-Screen จอเสริมสุดล้ำครับขอบคุณคุณผู้ชมนะคุณฮัลโหลเทสบอกว่าพี่ทินต้องลองชิมอาหารแมวโชว์นะครับ สักวันหนึ่งผมจะลองฮะสักวันหนึ่งผมจะลอง แต่คนกินได้นะครับ กินได้อยู่แล้ว เขา กินได้อยู่แล้ว โปรดักชันเขาดีมาก ดูได้อยู่แล้วทั้งนะ แต่อร่อยหรือเปล่าเราก็ลิ้นคนละลิ้นนะ กำลังหิวแล้วมาลองไหมพี่ คนละค เอาแม่อาจารย์หมอเรามาร่วมวง เดี๋ยวผมดูแลทุกคนที่กินเองครับ เอาดูแลทุกคน ำได้นะ ดูแลทุกคนที่กินนะครับบางทีนะฮะเราก็ต้องหาเสียงหัวเราะบ้างเนาะคุณหมอ ครับ เพราะไม่งั้นชีวิตมันก็เครียด แต่ตอนเนี้ยดูไปดูมานะครับอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำสั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าด้วยเหตุการณ์บ้านเมือง สงคราม ความตึงเครียด เศรษฐกิจ สังคมที่มันมีแต่ความรุนแรงมีแต่ทะเลาะกันเบาะแว้งอะไรมันแล้วก็สื่อตอนนี้มันเสพง่าย ตอนนี้วิถีชีวิตคนมันเปลี่ยนไปเนาะไม่เหมือนตอนเราเด็กๆเนาะตอนเราเด็กจะไม่มีพวกนี้เนาะแบบพวกแบบโซเชียลมีเดียมันรู้สึกไม่ได้แบบว่าโอ้โหมันลุมมาตุ้มขนาดนี้ ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง ตอนนี้รู้ทุกเรื่องเลย ว่ามันอยู่ที่ปลายนิ้วทั้งหมดแหละ ครับ อยากจะให้คุณหมอช่วยฝากนิดนึงให้กับบางคนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าใช้ชีวิตเป็นวันเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว ฝากให้พวกเราทุกคนด้วยครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะคือความเครียดมันเยอะขึ้นคือสถานการณ์มันก็ทำให้มีความเครียดเยอะมากขึ้นสถานการณ์ประเทศสถานการณ์โลกสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันมีความตึงเครียดมากขึ้นในช่วงนี้ แน่นอนแล้วเรารับสื่อโซเชียลมีเดียมันมาทั้งอารมณ์มันมาทั้งเรื่องราวแล้วเราเหมือนเปิดรับตลอดเวลาครับความเครียดมันเหมือนแก้วน้ำครับเหมือนขวดอย่างเงี้ยเหมือนขวดอย่างเงี้ยครับคือถ้าเราเติมมันลงไปเรื่อยๆเนี่ยโดยที่คุณไม่ปล่อยออกวันหนึงมันจะล้นเพราะเนี่ยมันมี2ทางที่จะทำให้มันอยู่ในระดับสมดุลหนึ่งคือคุณอย่าไปเติมมันเยอะอย่าไปเติมมันเยอะคืออย่าไปอ่านมันเยอะหรือว่าเราก็อย่าไปรับฟังอะไรมันมากมายนะครับหรืออย่าไปสร้างเรื่องสร้างหนี้สินสร้างอะไรของตัวเองขึ้นมาเพิ่มเติมอีกทางหนึ่งก็คือเอาออกไปไอ้ที่มีอยู่เจาะรูออกไปความเครียดที่มีอยู่มันจะออกไปแต่ละคนมีวิธีการเจาะรูที่ไม่เหมือนกันผมอาจจะดมยาดมแล้วผมก็รู้สึกดีขึ้นไปนอนพักผ่อนอาจารย์วิโรจน์จะ
ชิมอาหารแมวแล้วรู้สึกแบบผ่อนคลายมากขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่ละคนคงมีวิธีแตกต่างกันไป คุณจะ ผม รู้ ไปลงเบียร์ขายเครียดแล้วผมต้องเจอแบบนี้ไหม โอ้โห อันนั้นก็ไม่ควรเจอแบบนี้ ไม่ นะ ควร ขายเครียดในร้านอาหาร ถูกต้องครับคือเราสามารถไปคลายเครียดได้ แล้วมันก็จะเป็นวิธีการจัดการอารมณ์ของคุณ ขอให้มันอยู่ในระดับสมดุลมากที่สุด ไม่มีใครรู้ตัวเราดีเท่าที่สุดเท่าตัวคุณเอง แล้วถ้าเกิดเรามีปัญหาจริงๆเนี่ยอย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือ สายด่วนกรมสุขภาพจิตเบอร์ สายด่วนสุขภาพจิต 1323 สามารถโทรได้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ปัจจุบันเนี่ยมีคนโทรอยู่ต่อปีนะครับประมาณ 300,000 สายนะฮะ ต่อปีอ่ะ ต่อปีครับประมาณ 300,000 สายมีที่รับไม่ได้อีกประมาณสัก 200,000 นะครับที่วางสายไปก่อน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติครับ อย่าคิดว่าการขอความช่วยเหลือเป็นความอ่อนแอนะมันเป็นความเข้มแข็งรูปแบบหนึ่ง แล้วมันมีความช่วยเหลือที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาแค่คุณเอื้อมมือออกไปขอความช่วยเหลือ ถ้ารู้สึกว่าวันหนึ่งไม่ไหวอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องงี่เง่าเรื่องอ่อนแอครับขอความช่วยเหลือได้มันมีคนที่พร้อมจะให้อยู่ โอ้คุณหมอพูดดีมากขอบคุณมากนะฮะอย่างต่างประเทศนะคุณวิโรจน์คุณสายหยุดเป็นเรื่องเบสิกปกติมากเลยถ้าเขารู้สึกเครียดเขาสามารถที่จะปรึกษาจิตแพทย์หรือปรึกษานักจิตวิทยาอะไรพวกนี้มันได้หมดเลยนะ แล้วเข้าใจว่าทุกอย่างจะเก็บเป็นความลับด้วยใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ไหมฮะ จริง ๆ ไม่ควรจะต้องไปเริ่มที่จิตแพทย์นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นคอขวดนะครับทุกคนมุ่งไปหาจิตแพทย์ จริง ๆ เรามีบุคลากรมากมายครับตั้งแต่อาสาด่วนสุขภาพจิตเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือจริง ๆ จะเป็นบางแอปพลิเคชันมีอาสาสมัครด้วยมาช่วยให้คำปรึกษา หรือจะเป็นเพื่อนรอบข้างจะเป็นคนที่ทำงานให้คำปรึกษาเป็นนักจิตวิทยา นักจิตวิทยาการปรึกษานักจิตวิทยาคลินิกค่อยๆไต่ขึ้นมา แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีอาการรุนแรงจริงๆเนี่ยค่อยปรึกษาจิตแพทย์ถ้าแบบนี้เนี่ยระบบสุขภาพจิตไทยก็จะไม่คอควร 1323 1323 ครับสายด่วน สายด่วน สุขภาพจิต สุขภาพจิต ครับหรือว่าถ้าเกิดใครอาจจะไม่อยากโทรจริง ๆ เดินไปเลยก็ได้ครับ เดินไปทำนัดโรงพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาลใหญ่ๆปัจจุบันเนี่ยมีจิตแพทย์หมดอยู่เกือบทุกโรงพยาบาลอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับยังไม่อยากคุยกับใครแต่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ www.sukhapapjit.com w w w สุขภาพ ภาษาไทยเลยครับสุขภาพจิต .com คุณก็จะเข้าไปประเมินตัวเองได้ก่อน เข้าไปหาความรู้เบื้องต้น เข้าไปหาสถานบริการที่อยู่ใกล้ครับ อันนี้ก็เป็นบริการที่เรามีอยู่ครับ ดีอันนี้ต้องขอบอกนะครับ จริงๆก็มีคนที่รู้จักก็โทรไปแล้วเขารู้สึกดีขึ้น ขอให้ได้คุยขอให้ได้ระบายนะได้พูดแล้วมันก็รู้สึกมันมีทางออกเสมอ มีคนรับฟัง ใช่มันมีคนรับฟัง ที่ ใช่แล้วสายด่วนนะคือคนที่มารับสายเนี่ยแต่ละท่านก็ต้องถูก ผู้เชี่ยวชาญ ฝึกมาอยู่แล้ว ครับ นะครับนี่ฮะเราขึ้นเบอร์ให้นะฮะ โอ้ขอบคุณมากครับ 1323นะฮะดีมากๆเลยนะครับ เอาละก่อนที่จะไปจบที่คุณวิโรจน์ทนายสายหยุดทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม คิด เอาจริงๆ เอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะถ้าสำหรับผมในมุมของเรื่องเยียวยาแก้ไข หรือว่าเรื่องสินใหม่ทดแทนอันนี้ผมแทบจะเป็นศูนย์เลยดีกว่าเอาว่า เศร้าขนาดนั้นเลยเหรอแทบ ต้องยอมรับความจริงกันครับ เพราะว่ามันไม่รู้จะไปเรียกร้องว่าจะใครเพราะเจ้าของนี่ก็สาหัสนะใช้ความว่าสาหัส แล้วก็ไม่รู้เขาจะมีอะไรมาเยียวยาคน30 คนที่เสียชีวิต เยียวยาคนบาดเจ็บอีกไม่รู้เท่าไหร่ เขาต้องมีเงินเท่าไหร่อะพี่ทินถึงจะพอ แล้วรัฐช่วยเราได้ไหมครับ ถ้ารัฐช่วยมันจะเกิดอาการที่ว่ารัฐก็สนับสนุนให้คนเปิดสถานบริการผิดกฎหมาย ใช่ไหมครับเปิดร้านอาหารที่ผิดกฎหมายแล้วถึงเวลามีอะไรเกิดขึ้น ก็ต้องเงินรัฐไปเยียวยาผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่ใช่เมื่อกี้ผมคุยกับอาจารย์วิโรจน์ว่ามันไม่ใช่สาธารณภัย มันไม่ใช่ภัยพิบัติ ไม่ใช่ภัยพิบัติที่จะเอาเงินตรงนี้ออกมาช่วยเหลือได้ นอกจากมีกองทุนอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วใครจะเอาเงินตรงนี้มาเยียวยาให้ผู้ที่ไปเขาเรียกไปใช้บริการดีกว่า เว้นเสียแต่ว่าผู้เสียหายรวมกันแล้วก็ฟ้องหมู่ หน่วยงาน เรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากหน่วยงาน หน่วยงานรั รั ฐ ฐฐานปล่อยปละละ ก็เลยนี่แหละ ได้ใช่ไหม ผมคิดว่าได้ รวมกันเป็นกลุ่มก็คือ class action class action ฟ้องหมู่ครับ ก็คือญาติผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บเนาะเพราะที่เสียชีวิตก็ใช้ทายาทมาฟ้อง แล้วก็ผู้บาดเจ็บเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาด้วยตัวเอง งั้นสั้นๆ แล้วถ้าสมมุติเกิดเขาฟังอยู่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้บาดเจ็บเขาฟังอยู่แล้วเขาอยากจะทำอย่างเงี้ยมันจะเริ่มยังไงอะ ก็คือเบื้องต้นคือผมอีกฐานะหนึ่งผมก็เป็นอนุกรรมการช่วยเหลือของสภาทนายความนะครับ แล้วก็เป็นผู้ช่วยโฆษกทุกจังหวัดเอาว่าไม่ต้องออกกันเข้ามาในกรุงเทพจะไปที่สภาทนายความจังหวัดแล้วก็แจ้ง สภาทนายความนะครับ สภาทนายความ ประจำจังหวัดแจ้งเบื้องต้นไปก่อนว่าเป็นอะไรก็คนตายเป็นอะไรคนเจ็บ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปเข้าคณะกรรมการพิจารณาดูว่า
คือสภาในความผมก็พูดยากก็ได้รับเงินนู่นจากภาครัฐเหมือนกันแล้วจะตั้งทนายความเพื่อฟ้องรัฐด้วยกันเงี้ยผมก็ยังไม่เคยเห็นนะก็จะต้องลองดู ที่ผมเงียบไม่ใช่แล้วนะผม ครับ กำลังประมวล แล้วก็กำลังนั่งพยายามทำตัวเองนะอาจารย์หมอ ครับ ว่าถ้าเราเป็นญาติผู้เสียชีวิตนะตอนเนี้ย ญาติผู้สูญเสีย แล้วญาติผู้สูญเสียตอนนี้หรือว่าญาติผู้รับบาดเจ็บตอนเนี้ย ไปไงดี ผมควรรู้สึกยังไงกับสิ่งข้อเท็จจริง นี่เป็นเรื่องจริง ความเป็นจริ นะ งที่ พูดไม่ พูดมา ไม่เอาโลกสวยงามเลย อ่ะ เป็นเรื่องจริง คุณผู้ชมลองคิดดูคุณผู้ชมรู้สึกไงล่ะครับเราฟังอย่างเนี้ยมันพี่วิโรจน์พูดตรงๆมันเหมือนแบบแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งแล้วมันจะเป็นคล้ายๆ คุณแม่ที่เขาสูญเสียลูกที่มา Mountain Bee ครับ ที่ผ่านมาแล้ว4 ปียังไม่ได้รับการเยียวยาแล้วท่านก็ต้องกอดรูปของลูกตัวเอง ทุกวันแล้วก็รอความหวังความเยียวยา หรือแม่น้องเมยหรือแม่น้องการ์ตูนแล้วมันยังไงอันเนี้ย ผู้ก่อเหตุก็ไม่หนีไม่จ่าย ใช่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ควรจะเกิดขึ้น ถ้าย้อนกลับไป ผมไม่รู้แหละเราต้องหาคนร้ายหาเขาเรียกว่านะหาคนที่รับผิดชอบ ยอมรับผิด ก็คือคอร์รัปชันสำหรับผมนะ คุณผู้ชมอาจจะมองต่างจากผม แต่ผมบอกเลยว่าก็คือระบบที่มันมีการคอร์รัปชันเอื้อกับการ เอื้อประโยชน์ให้ เอื้อประโยชน์ มันถึงนำมาสู่สิ่งเหล่านี้ เพราะว่าถ้าทำถูกต้อง อาจจะไม่ได้เสียหายเยอะขนาดนี้ ถูก มี ทำถู ทำประกันได้ อ่ะ ประกัน ถู ก็ ก จ่ายเยียวยาก้อนแรก ถูก มีทางห มันไม่จำเป็นต้อง ที่ มี ชัด ทาง เจน ไฟที่ชัดเจนคน ไฟ ไป เหลือง บอก แสง เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ อ่า เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะนี่นึกออกป่ะคุณมาทำมาใหม่เฮ้ยไอ้ฝ้าคุณจะทำเป็นสถานเอาละมึงจะไหนมึงจะทำเป็นสถานบันเทิงมาแล้วถึงแม้มึงจะใช้กฎหมายบอกเป็นร้านอาหารนะแต่ไอ้นี่มันติดไฟง่ายนะเว้ย มึงเอาออกซะ ห้ามใช้ มึงเอาออกเอาของที่มันกันไฟมาอย่างน้อยอ่ะ อาจ มึง จะ จะทำผิดกฎหมายต้องลงทุนนิดนึงดิ อาจจะไม่ตายขนาดนี้ ก็ใช่ไง อาจจะไม่เสียเลยสักคน ครับ ออกทัน อาจจะนะผมไม่ได้ยืนยันแต่ ครับตอนนี้จากออกข่าวไฟยังไม่ทันจะไหม้ขวดน้ำยังอยู่เลยสำลักควันจากวัสดุที่มาใช้ พี่วิโรจน์ทิ้งท้ายหน่อย ก็ผมคิดว่าในมุมของฝ่ายรัฐบาลแล้วก็นิติบัญญัติผมคิดว่าวันนี้ก็เห็นปัญหานะครับ ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่อยู่ดีก็บังคับใช้กฎหมายแบบไฟไหม้ฟางเนาะผมคิดว่าถ้ากฎหมายเป็นปัญหาพรบสถานบันเทิง 2509 เป็นปัญหานะครับก็ต้องเร่งแก้ไข ปรับให้เป็นปัจจุบันและบังคับใช้อย่างจริงจังไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้สุจริตชนเนี่ยต้องถูกบังคับให้ผิดกฎหมาย และเจ้าหน้าที่รัฐบางคนก็ใช้การผิดกฎหมายในการหาผลประโยชน์และสุดท้ายโศกนาฏกรรมก็จะเกิดขึ้นวนซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบเดิมๆไฟฟ้าลัดวงจร วัสดุติดไฟ ประตูหนีไฟ ใช้ไม่ได้ ออกไม่ได้ ก็จะวนเหมือนเดิมเพราะเรื่องเหมือนเดิมดังนั้นผมคิดว่าในมุมของนิติบัญญัติและก็รัฐบาลคงต้องแก้ไขกฎหมาย เข้าใจว่าพรบโรงแรมขับเคลื่อนมีการแก้ไขแล้วนะครับพรบสถานบันเทิงก็อยู่ในวิสัยที่ทำได้พรบควบคุมอาคารตั้งแต่ปี 2522 แล้วก็ควรถึงเวลาที่จะต้องปรับปรุงให้มันทันสมัยสักทีนะครับ ก็ถ้าผู้ที่อยู่ในวงจรอุบาทนี้ ถ้าลูกของท่าน หรือภรรยาหรือสามีของท่าน หรือพ่อแม่ของท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์แบบนี้ผมว่าท่านคงจะรู้สึกต่าง ครับ จริงๆ ไม่ได้ประชดนะครับ แต่แค่ เราเป็นสื่อเนาะเราคงทำอะไรมากไม่ได้ก็เท่ากับสะท้อนออกมาเท่านั้น วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมออย่างน้อยคุณหมอมาอธิบายให้เราได้เห็นถึงว่าเฮ้ยจริง ๆ มันมีวิธีการท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ดูแลตัวเองอย่างไร และยกตัวอย่างของอังกฤษดีมากเลยว่าเขาจริงจังแค่ไหนต้องนะครับทนายสายหยุดมาพูดแบบไม่ต้องโลกสวยเอาไปตรงไปตรงมาว่าไอ้การเยียวยามันจะเป็นยังไงกฎหมายเป็นยังไง class action จะทำได้ไหมอย่างน้อย อยากให้ทำนะ อยากให้รวมตัวกันแล้วก็ฟ้องหน่วยงานรัฐดูนะ แต่อย่างที่ว่าแหละสภาทนายความก็ได้รับการสนับสนุนจาก รับ ภาค งบ รัฐ ประ เช่น มาณ เดียว จา กั ก น ภาครัฐเช่นเดียวกัน ลองดูแล้วก็คุณวิโรจน์พูดชัดเจนว่า 1 2 3 4 ปัญหามันอยู่ตรงไหนยังไง เอาละผมจะขอทิ้งท้ายด้วยภาพนี้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่
คุณวิโรจน์พูดมาแล้วเราก็นึกภาพไม่ออกผมยังไม่รู้เลยทนายสายอยู่ยังไม่รู้เลยรองเงงมันคืออะไร ลองเอง รองเงงมันคืออะไร ทีมงานของผมเลยไปหา เพื่อให้เห็นภาพว่ารองเงงมันคืออะไรลองเปิดฮะ ลองเองอุ้ย อ๋ออันนี้ใช่ไหม เนี่ยเขียนไว้ในกฎหมายเลยฮะตัวนี้เลยอะลองเองเนี่ย ก็เป็นการเล่นพื้นบ้าน ถ้าใครจัดแบบนี้คือ สถานบันเทิง สถานบันเทิง แล้วมันมีไหมล่ะฮะเดี๋ยวนี้มันใน คน กรุงเทพ คน มหานคร ลำน่าจะเกิดไปหลายชาติแล้วพี่ น่าจะเกิดใหม่ไม่นานแล้วครับ อ่ะคุณผู้ชมครับ มาดูโหวตกันหน่อยเราถามว่าคุณคิดว่าสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานครจ่ายสวยให้หน่วยงานรัฐหรือไม่ นี่คือเราคิดโหวตนี่ก่อนเข้าสู่ช่วงออนไลน์นิดเดียวนะฮะจ่าย 94%ไม่จ่าย 3%ไม่แน่ใจ 3%ฮะ ยังมีไม่จ่ายเหรอ ยังมี เบ่งเอา คนโหวตเข้ามาประมาณเท่าไหร่เกือบ 3,000 โหวต2,900 โหวตเนาะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาโหวตหรือเปล่า3%เนี่ยน่าจะช่วยกันนะ I.O. ป่ะ I.O. เจ้าหน้าที่เข้ามาโหวตป่ะ ไม่รู้แต่อันนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่านะฮะประชาชนที่แค่เฉพาะชมรายการนะมันไม่มีผลทางอะไรทั้งสิ้นนะแต่มันก็คือสะท้อนแหละที่ชมรายการอยู่ ก็เฉลี่ย ว่าเขามีความมั่นใจกับหน่วยงานภาครัฐขนาดไหน ครับ โอเค อย่าให้ต่างชาติมองเราแล้วบอกว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ ซึ่งทุกวันนี้เขามองเราเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของทั้ง3 ท่านครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ พี่วิโรจน์สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ